ลาตัวนี้ข้าคิดว่าเหมาะสมกับน้องชายองค์ชายยิ่งนักเสี่ยวเฉินเสี่ยวหลินปล่อยเดี๋ยวนี้เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ฟังสิ่งที่เจ้าพูดสิปล่อยเขาไปเจ้าผู้ซึ่งกระทำเจ้ากระทำโดยไม่รู้จักประมาณตนในโอกาสสำคัญเช่นวันนี้เจ้ากล้าที่จะอวดดีถึงเพียงนี้เชียวหรือไม่รู้ถึงความร้ายแรงของการกระทำของเจ้าเลยเป็นเพราะเจ้าสองคนโง่เขลาไม่รู้ความวันนี้ทูตจากแคว้นเหลียวมาเยือนแต่พวกเจ้าทั้งสองแทนที่จะให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติอย่างนอบน้อมกลับทิ้งมารยาททั้งหมดไปและมาทะเลาะกันเรื่องลาตัวเดียวหน้าตาของต้าหวงของเราถูกพวกเจ้าทั้งสองทำให้เสื่อมเสียจนหมดสิ้นเสี่ยวหลินเจ้าคอยดูเถิดเสี่ยวเฉินเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมข้าควรเรียกหมอหลวงมาหรือไม่ไม่จำเป็นข้าขออภัยที่ปล่อยให้แขกผู้มีเกียรติทั้งสองจากแคว้นเหลียวช่างน่าหัวเราะในนามของคนทั้งสองข้าขออภัยต่อทุกท่านโปรดให้อภัยพวกเราด้วยเช่นนั้นนี่คือพระโอรสที่ฝ่าบาทเคยตรัสถึงผู้ที่ถูกนำกลับมาจากสามัญชนเมื่อเผชิญหน้ากับการดูหมิ่นเขาก็ไม่ประจับซอพอหรือเย่อหยิ่งขึ้นไปและเขายังรู้ถึงวิธีการคำนึงถึงสถานการณ์โดยรวมนี่คือมารยาทที่เหมาะสมที่ราชวงศ์ของเราควรมีส่วนสองคนนั้นองค์ชายหลินมีท่าทางสง่างามผิดธรรมดาท่านที่อย่ารู้เราต้องขอไทยทันทีที่ท่านมาถึงเราก็ทำให้ท่านต้องเห็นภาพที่ไม่น่าดูเราจะไปจัดการเรื่องนี้ก่อนเสด็จพ่อพวกเจ้าทั้งสองจำไร้ความยับยั้งชั่งใจสิจริงเมื่อข้าออกไปตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ข้าได้ย้ำเน้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าแขกของวันนี้คือแขกผู้มีเกียรติจากแคว้นเหลียวทุกคำพูดและการกระทำจะต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีของราชวงศ์ต้าหวงของเราข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเจ้าจะกล้าใช้ล่ามายามคิดลินแถมยังใช้กำลังทำร้ายกันอีกเจ้าคิดจะทำให้ท่านอย่ารู้ได้เห็นความน่าขันของราชวงศ์ต้าหวงของเรายังสมบูรณ์หรือยังไรเสด็จพ่อไม่ใช่ความผิดของพวกเราเป็นเสี่ยวหลินต่างหากที่เข้าโจมตีและผลักเสี่ยวเฉินล้มลงก่อนเสี่ยวเฉินถูกผลักอย่างแรงจนกระทั่งลุกขึ้นยืนไม่ได้ด้วยเหตุนี้ข้าจึงทวงความยุติธรรมให้เขาถูกต้องแล้วเสด็จพ่อโปรดอย่าทำให้เสด็จพี่หญิงเลยเสด็จพี่หญิงเพียงแค่ตั้งใจปกป้องกระหม่อมอย่างสุดใจเป็นความผิดของเสด็จพี่ชายที่ไม่รู้จักบุญคุณเสด็จพี่หญิงอุตส่าห์เตรียมพาหน้าให้เขาอย่างใจดีแต่เขากลับดูถูกมันว่าไปละแถมยังทำร้ายคุณอีกด้วยกระหม่อมมิได้ตั้งใจจะดูหมิ่นเขาเลยจริงๆเงียบไปเมื่อคู่นี้ข้าเห็นทุกอย่างชัดเจนแล้วเจ้าเป็นคนใช่ล่ะมายามเคียดลินก่อนและทำให้เขาตัวอภัยผู้ที่มีคุณธรรมย่อมไม่อาจทนต่อการดูถูกเหยียดหยามเช่นนี้จากเจ้าได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้หนังสือที่เจ้าอ่านมามันหายไปไหนหมดแล้วลินแม้ว่าเจ้าจะเติบโตในสลัมข้าเห็นว่าเจ้ากลับมีพร้อมใจกว้างมากกว่าพวกเขาทั้งสองคนเสียอีกลินวันนี้ข้าทำให้เจ้าต้องรู้สึกกับข้องใจเป็นเท่าข้าเองที่จะเตรียมสิ่งต่างๆได้ไม่ดีพอในภายหลังเจ้าจงขี่ม้าโลหิตเหยียบฟ้าของข้าม้าตัวโปรดของฝ่าบาทไม่เคยให้ใครยืมไปขี่เลยวันนี้กลับจะพระราชทานให้องค์ชายใหญ่ชี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าฝ่าบาททรงมีพระทัยเลือกของรัฐญาติไว้แล้วกระหม่อมขอพระทัยเสด็จพ่อสำหรับพระเมตตานี้เรื่องเล็กน้อยเช่นนี้กระหม่อมสามารถจัดการเองได้องค์หญิงยุนโจหม่อมท่านคือองค์เทรองแห่งต้าหวงเซียวเฉินหม่อมท่านชื่นชมท่านมานานแล้วองค์ชายหลินท่านได้รับบาดเจ็บเมื่อครู่หรือไม่ลินอย่าเสียมารยาทนี่คือองค์หญิงยุนโจแห่งแคว้นเหลียวรีบทำความเคารพเสียคำนับเหตุใดต้องยึดติดกับพิธีรีตองที่น่าเบื่อเหล่านี้ด้วยข้าคือเจ้าผู้ครองแคว้นเหลียวอย่ารู้ป่ะนี่คือลูกสาวของข้ายุนโจ
ดูเหมือนว่าวัน The นี้ลูกสาว film ของ was ข้า translated จะได้พบคนที่ถูก and ชะตา narrated by M Media. มิฉะนั้นแล้วนางคงไม่แสดงความห่วงใยอยากกระตุ้นร้อนเช่นนี้ เสด็จพ่อ ท่านพูดเรื่องไร้สาระอะไร หม่อมฉันแค่ทนไม่ได้ ที่เห็นคนรังแกผู้อื่น ข้าจะไม่พูดอะไรอีกแล้วเสด็จพ่อจะไม่พูดอะไรอีกแล้วพวกเจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วบางเรื่องข้าคงไม่อาจจัดการได้อีกต่อไปเป็นเช่นนั้นจริงตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาเช้าแล้วให้องค์ชายทั้งสองของข้าไปฝึกฝนฝีมือกันก่อนนี่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงของเราฝึกฝนฝีมือนาที่คึกคักเช่นนี้ข้าผู้เป็นเจ้าผู้ครองควรจะขาดไปได้อย่างไรแพนยาลูข้าซาบซึ้งใจยิ่งนักการได้รับชมการสาธิตจากท่านด้วยตนเองนี่คือเกียรติขององค์ชายทั้งสองของข้าดีเช่นนั้นข้าผู้เป็นเจ้าผู้ครองแคว้นจะขอเริ่มก่อนพวกเจ้าทั้งสองก็ตามพวกเขาไปจงแสดงฝีมือให้เต็มที่อย่าให้ท่านยาลูดูถูกความสามารถขององค์ชายแห่งตาวงของข้าได้ พะยะค่ะ พะยะค่ะ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเซียวหลินเจ้าคนไร้ค่าเจ้าคู่ควรที่จะมาแข่งขันชิงตำแหน่งรัชทายาทกับข้าหรือมาแข่งขันเพื่อชิงความโปรดปรานจากองค์หญิงจุนจูการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงนี้ข้าจะทำให้เจ้าต้องเสียหน้าอย่างสิ้นเชิงและท้ายทายอย่ารับท่า เจ้านี่ต้องกำลังวางแผนร้ายอะไรอีกแน่ เราไม่คาดคิดเลยว่าลินจะมีความสามารถในการขี่ม้าและล่าสัตว์เช่นนี้ เจ้าได้มอบให้แกเราอย่างแน่นอน ความประหลาดใจครั้งใหญ่ ทำได้ดีมากเลยข้าไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าเพิ่งจะเรียนรู้การขี่ม้าและยิงแคนูได้เพียงไม่กี่วันแต่ความก้าวหน้าของเจ้าจะรู้เปล่ายังเหลือเชื่อถึงที่นี้ก่อนหน้านี้เสด็จพ่อประมาณเจ้าทำไป เสด็จพ่อทรงยกย่องกระหม่อมเกินไปแล้วกระหม่อมเพียงแค่โชคดีในวันนี้เท่านั้น เจ้ากำลังเสแสร้งอะไรอยู่ มันเป็นแค่สัตว์10 กว่าตัวเท่านั้น ด้วยฝีมือของเสี่ยวเฉินเขาล่าได้มากกว่าเจ้าอย่างแน่นอน กระหม่อมถวายบังคมเสด็จพ่อวันนี้เจ้าไม่ได้ล่าอยู่ได้แม้แต่ตัวเดียวเสด็จพ่อฟ้าบาทไม่จริงพะยะค่ะองค์ชายฉันส่งล่าสัตว์ทั้งหมด8 ตัวแต่ทั้งหมดนั้นยังคงมีชีวิตอยู่เสด็จพ่อโปรดอภัยให้กระหม่อมด้วยวันนี้กระหม่อมเห็นอยู่เหล่านั้นทุกตัวล้วนมีชีวิตชีวาและกระหม่อมก็ไม่สามารถทำใจฆ่าพวกมันได้จริงๆการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงโดยพื้นฐานแล้วมีไว้เพื่อฝึกฝนวิชาการต่อสู้หากเป็นเทียงควิสชนะเท่านั้นและเราหันไปกินข้าวอย่างสิ้นซากนั้นคงจะโหดร้ายเกินไปมากและยังจะสูญเสียจิตวิญญาณแห่งความเมตตาและใจกว้างของราชบุตรเราไปด้วย เสด็จพ่อพระมารดา ลูกสาวเชื่อว่าจุดประสงค์ล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงคือฝึกฝน ไม่ใช่การสังหารหมู่ทั้งหมด หากเราสามารถจับสัตว์ร้ายที่ดูร้ายได้ทั้งเป็น มันสามารถแสดงให้เห็นได้ทั้งความกล้าหาญของเหล่านักรบต้าหวงของเรา และแสดงออกถึงคุณธรรมแห่งสวรรค์ในการทนุถนอมชีวิต พระอนุชาทำได้ดีมาก องค์ชายเฉินทรงมีเมตตาและคุณธรรมการจับเป็นนั้นยากกว่าหลายเท่าการล่าและสังหารมันไม่เพียงแต่ต้องใช้ทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังต้องใช้หัวใจที่มีความเมตตาด้วยใช่ ฝ่าพระบาท เมื่อพิจารณาจากเรื่องนี้ เสี่ยวเฉินได้แสดงผลงานได้ดียิ่งกว่าเสี่ยอีก เสี่ยวเฉินมีความสามารถ และเข้าใจในความเมตตาแตกต่างจากคนบางคนที่มาจากสลัม พวกเขาคุ้นเคยกับการเปื้อนเลือดบนมือ ดังนั้นการกระทำของพวกเขาจึงโหดร้ายอย่างที่สุดโดยธรรมชาติ นี่คือความแตกต่างระหว่างการเกิดในราชวงศ์กับการตะเกียกตะกายขึ้นมาจากสลัม ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงโดยพื้นฐานแล้วคือการล่าและสังหารเพื่อแสดงฝีมือแต่เจ้ากลับไม่ได้สังหารแม้แต่ตัวเดียวและยังแซงทำเป็นผู้ทรงคุณธรรมและเมตตาเป็นอย่างไรบ้างเจ้าตั้งใจจะเก็บเหยื่อทั้งหมดนี้ไว้แล้วเลี้ยงดูพวกมันแล้วค่อยเชิญพวกมันมาร่วมโต๊ะอาหารหรือ เสด็จพี่ชาย
เสด็จน้องมีได้ตั้งใจจะกล่าวหาเสด็จพี่ว่ากินข้ามากเกินไปเสด็จน้องเพียงแต่รู้สึกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนมีจิตวิญญาณหากเราสามารถไว้ชีวิตพวกมันได้นั่นก็จะเป็นดวงที่ดีเดี๋ยวไรก็ตามเราต้องให้ความสำคัญกับความเมตตาและคุณธรรมเราจะทำตัวเหมือนนายพรานทั่วไปได้อย่างไรที่ข้าอยู่ที่อ่อนแอแล้วจะเหลือแม้แต่เศษเสี้ยวของความเป็นราชวงศ์อยู่ได้อย่างไรเช่นนั้นท่านกำลังกล่าวว่าเราผู้สิ้นล่าสัตว์ไป15 ตัวได้กลายเป็นผู้ที่ไร้ซึ่งความเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วหรือ เจ้าโง่นี่ดื้อรั้นที่จะพยายามเหนือกว่าข้าดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เดิมทีคำพูดเหล่านี้พุ่งเป้ามาที่ข้าแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นการดูหมิ่นผู้ปกครองแคว้นเหลียวทางอ้อมเขาล่วงเกินแขกผู้มีเกียรติแล้วมาดูกันว่าเขาจะจัดการกับความยุ่งเหยิงนี้อย่างไรไม่ใช่เช่นนั้นข้าเพียงต้องการจะบอกว่าพอได้แล้วหยุดพูดเรื่องไร้สาระนั้นกับเราเสียทีหากการล่าฤดูใบไม้ร่วงไม่ได้เกี่ยวข้องกับการล่าและสังหารเหยื่อแล้วมันจะเป็นการล่าฤดูใบไม้ร่วงแบบไหนกันเราเดินทางมานอปลีเพื่อมาเข้าร่วมการล่าฤดูใบไม้ร่วงของพวกท่านที่นี่แต่ตอนนี้เรากลับถูกกล่าวหาว่าการล่าของเรานั้นผิดท่านกำลังพยายามใช้คำพูดของเราเพื่อกล่าวหาว่าเราโหดร้ายหรือท่านกำลังถือว่าการล่าฤดูใบไม้ร่วงเป็นเรื่องตลกทำให้แกว่งเหลียวของเราทั่วไปท่านอย่าลืมโดดระงับความโกรธของท่านไว้ก่อนลูกชายของเราคนนี้โง่เขลาพูดจาไร้สาระเช่นนี้เขาไม่เข้าใจกฎเกณฑ์สำหรับการล่าฤดูใบไม้ร่วงนี้โดยพื้นฐานแล้วคือทักษะในการล่าและสังหารจะมีหลักการใดที่ต่อต้านการเอาชีวิตได้ท่านโปรดอย่าลดตัวลงไปเท่ากับเขาเลยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้วเราได้ยินทุกอย่างชัดเจนแล้วในเมื่อตาโหวไม่ได้ให้ความสำคัญกับความเป็นพันธมิตรกับควายเหลียวไว้ในใจของพวกเขาและยังใช้การล่าฤดูใบไม้ร่วงเป็นข้ออ้างเพื่อเย่อเราพันธมิตรเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีพรีมาเราจะกลับทันทีท่านอย่าลืมข้ายังต้องมาตามเก็บกวาดความยุ่งเหยิงนี้อีกดูเจ้าสิดูสิ่งที่เจ้าทำลงไปสิพันธมิตรที่ดีพร้อมพระประโยคโน้ตประโยคเดียวจากเจ้าจึงพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงจบแล้วตอนนี้มันจบสิ้นลงอย่างแท้จริงแล้วพันธมิตรกับแคว้นเหลียวหากมันถูกทำลายลงอย่างแท้จริงเสบียงของต้าหวงและการจัดหาม้าศึกน่าจะได้รับผลกระทบหากประเทศเพื่อนบ้านรู้เข้าพวกเขากำลังจับตาดูเราอย่างกับเสืออยู่แล้วข้าเกรงว่าพวกเขาจะฉวยโอกาสบุกรุกฝ่าพระบาทพวกเราควรทำอย่างไรดีหากกษัตริย์เย่ลู่จากไปจริงๆเมื่อพันธมิตรถูกตัดขาดต้าหวงของเราก็จะตกอยู่ในอันตรายเสด็จพ่อโปรดรีบหาทางแก้ไขดูเร็วในเมื่อเรื่องมาถึงทางนี้แล้วฝ่าบาทยังมีทางแก้ไขได้อีกหากเรารู้เช่นนี้แต่แรกเราไม่ควรพาเจ้าออกมาเลยท่านอ๋องเยลูโปรดรอสักครู่เสด็จพ่อการกระทำของเซียวหลินนั้นบุมบ่ามอยู่แล้วหากเราก้าวไปข้างหน้าตอนนี้มันย่อมเป็นการเติมเชื้อไฟให้ลูกโซนขึ้นไปอีกหากเรื่องนี้ทำให้กษัตริย์เยลูโกรธยิ่งขึ้นไปอีกและก่อให้เกิดสงครามพวกเราจะทำอย่างไรดีถูกต้องแล้วฝ่าบาทเป็นที่ยอมรับได้ที่องค์ชายหลินจะทำตัวทำใจชอบตามปกติแต่ในเวลานี้เราไม่ควรปล่อยให้เขาทำตามอารมณ์ของตนเองโดยเด็ดขาดลินอย่าใจร้อนท้ายไปเสด็จพี่ชายท่านคิดว่าสถานการณ์ยังไม่วุ่นวายพอหรือท่านต้องยินกรานที่จะนำพาต้าวงของเราไปสู่ภัยพิบัติแห่งความพินาศก่อนที่ท่านจะพอใจหรือท่านอ๋องเยลูโปรดฟังคำพูดของข้าสักคำหากท่านฟังแล้วยังไม่ประสงค์จะอยู่ต่อตอนนั้นท่านจะจากไปก็ยังไม่สายเกินไปผู้น้อยผู้นี้ก็จะไม่ขัดขวางท่านเช่นกันท่านยังมีอะไรจะพูดอีกหรือไม่ท่านจะทำเหมือนน้องชายขององค์ชายและมาพูดเรื่องความเมตตาและคุณธรรมกับเราหรือท่านจะประนามเราที่สังหารและขาดความเป็นชื่อพระวงศ์ไร้สาระน้องชายการปฏิเสธที่จะสังหารถือเป็นความเมตตาหรือเช่นนั้นข้าขอถามเจ้าเสด็จพ่อทรงล่าและสังหารมาตลอดพระชนชีพเหยื่อที่อยู่ภายใต้พระหัตถ์ของพระองค์มีมากมายนับไม่ถ้วนเช่นนั้นหมายความว่าเสด็จพ่อทรงขาดซึ่งพระทัยที่เปี่ยมด้วยความเมตตาหรือนั่นหมายความว่าเสด็จพ่อทรงพ่ายแพ้หรือศักดิ์ศรีแห่งราชวงศ์แน่นอนว่าไม่กบฏร้ายแรงเซียวหลินเจ้ากำลังบอกเป็นไงว่าเสด็จพ่อขาดซึ่งพระทัยที่เมตตาเช่นนั้นหรือไฮเลนพอเตอร์ต้าหวงของเราให้ความเคารพท่านมาโดยตลอดด้วยความเคารพและชื่นชมอย่างยิ่งไม่เคยมีความไม่เคารพแม้แต่น้อยท่านใช้กระบี่ศึกของท่านเพื่อรักษาดินแดนแคว้นเหลียวหมื่นลี้ท่านคือผู้ปกครองที่กล้าหาญแห่งยุคสมัยของท่านต้าหวงของเราใช้ดาบยาวเพื่อปกป้องดินแดนบ้านเกิดเมืองนอนของเรานับพันลี้พวกเราก็เป็นชาติแห่งเหล็กกล้าและโลหิตเช่นกันข้าขอถามท่านหากท่านและเสด็จพ่อของข้าไม่มีทักษะในการล่าสัตว์ร้ายขาดความคมกล้าของคมดาบหากท่านไม่สามารถปราบปรามความทะเยอทะยานของชาติโดยรอบได้เช่นนั้นท่านจะสามารถให้พลเมืองของทั้งสองชาติ
รอดพ้นจากสงครามและความวุ่นวายและอยู่อย่างสงบสุขได้อย่างไรด้วยเหตุนี้เสด็จพ่อจึงทรงเชิญท่านมายังการล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงนี่คือกรณีที่วีรบุรุษชื่นชมวีรบุรุษเป็นการยกย่องท่านให้เป็นแบบอย่างสำหรับคนรุ่นเราท่านคือวีรบุรุษที่แท้จริงความรู้สึกนี้จะถูกตีความผิดโดยความเมตตาเสแสร้งแบบสตรีได้อย่างไรเจ้าเป็นคำกล่าวที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้วีรบุรุษยอมชื่นชมวีรบุรุษท่านได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจของเราอย่างแท้จริงฝ่าบาทเมื่อคู่เราสับสนไปชั่วขณะและเกือบจะเข้าใจเจตนาที่ดีของท่านผิดไปเราขอร้องท่านฝ่าบาทโทษอภัยให้เราด้วยท่านอย่ารู้ไม่เลยเป็นความผิดของเราเองที่อบรมสั่งสอนไม่ดีปล่อยให้องค์ชายรองพูดคำพูดโม้เขลาและทำให้ท่านโกรธผู้ที่ควรขอโทษควรเป็นเราฝ่าบาทพูดตามตรงวิสัยทัศน์ขององค์ชายเราเยอะกว่าองค์ชายใหญ่มากนะดูรัชทายาทที่มีความรับผิดชอบเช่นนี้เช่นเขาดาวมจะต้องกังวลว่าชะตาของประเทศชาติจะไม่รุ่งเรืองไปใหญ่มาเถิดเรายังไม่พอใจให้เราสองคนมาแข่งขันกันอีกครั้งเถิดเชิญน้องชายเจ้าได้รับบทเรียนแล้วหรือยังหากในอนาคตเจ้าไม่รู้จักพูดให้เหมาะสมก็จงหุบปากของเจ้าอย่างเชื่อฟังอย่าพยายามทำตัวฉลาดด้วยตัวเองมิฉะนั้นเจ้าอาจยกหินก้อนหนึ่งเพียงเพื่อทำมันตกใส่เท้าตัวเองเยลูป๋อเพียงแค่อับอายเพราะคำพูดโง่ๆของเสี่ยวเฉินและต้องการวิธีรักษาหน้าในเวลานี้การโต้เถียงไร้ประโยชน์การยกย่องเยินยอมากเกินไปคือแนวทางที่ถูกต้องใครๆก็ชอบฟังคำเยินยอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อพระองค์ทรงเป็นผู้ปกครองประเทศทำให้กษัตริย์เยลูทรงมีความสุขอย่างยิ่งในวันนี้แน่นอนว่าตาช่างทางฝั่งเสด็จพ่อได้เอ็นเอียงมาทางข้ามากขึ้นเอ็นเอียงไปเล็กน้อยดูเหมือนว่าเวลาใกล้จะเหมาะสมแล้วองค์ชายหลินพวกเรากำลังจะกลับแล้วเสด็จพ่อส่งหม่อมฉันมาเพื่อมากล่าวลาพระองค์องค์หญิงหยุนจู่พระบิดาของท่านทรงอารมณ์ดีมากในวันนี้ข้าคาดว่าการเดินทางครั้งนี้คงจะน่าเพลิดเพลินมากวันนี้เสด็จพ่อทรงมีความสุขมากจริงๆหากองค์ชายมิได้พูดขึ้นเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่ตึงเครียดเมื่อครู่พวกเราคงจะจบลงด้วยความไม่พอใจและจากไปขอบคุณพระองค์องค์ชายหลินแขนเสื้อขององค์ชายเปื้อนฝุ่นโปรดใช้สิ่งนี้เช็ดเถิดนี่คือสิ่งที่หม่อมฉันปักเองมันไม่มีค่าอะไรแต่ขอองค์ชายอย่าได้รังเกียจเลยองค์หญิงหยุนจู่ท่านเป็นหม่อมฉันมิได้มีเจตนาอื่นใดหม่อมฉันแค่รู้สึกว่าวันนี้องค์ชายทรงเหน็ดเหนื่อยของเล็กน้อยชิ้นนี้ตั้งใจมอบให้เป็นเครื่องหมายแสดงความขอบคุณของหม่อมฉันองค์หญิงข้ารู้ว่าท่านหมายถึงอะไรดังนั้นเช่นนั้นองค์ชายไม่เต็มใจใช่หรือไม่องค์หญิงหยุนจู่ในตอนนี้ข้ายังไม่ได้เป็นองค์รัชทายาทข้าเป็นเพียงองค์ชายที่เพิ่งกลับเข้าวังมาไม่นานยิ่งไปกว่านั้นข้ามาจากสลัมเมื่อเทียบกับฐานะของท่านในฐานะองค์หญิงแห่งแคว้นเหลียวความแตกต่างนั้นมากมายนักท่านไม่กลัวคนอื่นซุบซิบนินทาหรือพื้นเพของคนเราไม่เคยเป็นมาตรฐานในการวัดคุณค่าของคนเมื่อครู่นี้ที่เจ้าอยู่ต่อหน้าทุกคนเจ้าสามารถทำให้สถานการณ์มั่นคงได้และยังเข้าใจความคิดของเสด็จพ่อของข้าความกล้าหาญและสติปัญญานี้เมื่อเทียบกับองค์ชายเหล่านั้นที่รู้แต่จะพูดถึงความเมตตาและคุณธรรมแข็งแกร่งกว่าเป็นร้อยเท่าข้าไม่เคยดูถูกพื้นเพของเจ้าและไม่รู้สึกว่าเจ้าไม่คู่ควรกับข้ารู้สึกซาบซึ้งในการยอมรับขององค์หญิงแต่หากข้าจะขออภิเษกสมรสกับท่านด้วยฐานะเช่นนี้แม้ว่าท่านจะไม่ถือสามันจะทำให้ราชวงศ์เหลียวต้องเสียหน้าไปทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ข้าไม่เต็มใจที่จะเห็นองค์หญิงหยุนจู่ท่านยินดีที่จะรอข้าหรือไม่จนกว่าข้าจะยึดตำแหน่งองค์รัชทายาทได้แล้วจึงอภิเษกสมรสกับท่านอย่างสมเกียรติองค์ชายหลินหม่อมฉันเต็มใจนี่คือคนนั้นเองหรือที่องค์ชายหลวงไปนำตัวมาจากสลัมข้าได้ยินมาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจที่ถึงขนาดฆ่าแม่บุญธรรมของตนได้ระวังคำพูดของเจ้าด้วยข้าเคยเป็นองค์รัชทายาทแห่งตำหนักบุรพาแต่เมื่อแรกเกิดข้าถูกสับเปลี่ยนตัวโดยหมอตำแยหลีซุ่นหญิงมารดาบุญธรรมของเสี่ยวหลินและต้องตกไปอยู่ในย่านเสื่อมโทรมเป็นเวลาถึง18 ปีเต็มต้องทนทุกข์ทรมานกับความชั่วร้ายและความอัปยศสูงที่สุดในโลกเหมืองแรกรีบทำเสียเจ้ายังคิดว่าเจ้าเป็นองค์ชายที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหราอยู่หรือในชาตินี้เจ้าคู่ควรเพียงแค่ทำงานหนักเยี่ยงวัวหรือม้าให้ผู้อื่นเท่านั้นแล้วบุตรชายของข้าเล่าตอนนี้เขากำลังใช้ตัวตนของเจ้าอาศัยอยู่ในตำหนักของเจ้าภายในไม่กี่วันเขาจะได้เป็นองค์รัชทายาทเจ้าทำลายชีวิตของข้าแต่กลับไม่รู้สึกสำนึกผิดเลย
เจ้ากล้าจ้องมองข้าอย่างนั้นหรือ คอยดูข้าไว้ ในไม่ช้า บุตรชายของเจ้าก็จะตามเจ้าไปสมทบ การกลับมาในวันนี้ข้าตั้งใจที่จะทวงคืน ทุกสิ่งที่ควรเป็นของข้าโดยชอบธรรม ดูรูปและคอมเมนต์สิเขาเป็นแค่สามัญชนที่ต้องดินดนอยู่ระดับล่างสุดกล้าที่จะไหนมาเปรียบเทียบตนเองกับองค์ชายรองผู้กำลังจะขึ้นเป็นองค์รัชทายาทบทดีนะนี่คือองค์ชายใหญ่ ทันทีเว้ย เจ้ากล้าพูดจาเหลวไหลเช่นนี้ได้อย่างไร นำทางไป หากเจ้าไม่ต้องการถูกรังแกและบทขยี้เจ้าจะต้องยืนอยู่นะจุดสูงสุดแห่งอำนาจแห่งจักรพรรดิคือคู่มือธรรมชาติที่จะปกป้องเจ้า ห้องบุตรจักรพรรดิเสี่ยว ห้องเฮาฉีพระมารดาแท้ๆของเสี่ยวหลินองค์หญิงหลิงที่พระเชษฐพิธีของเสี่ยวหลิน ลินเสี่ยวเฉินองค์ชายปลอม เมื่อเทียบกับข้าในวัยเยาว์เจ้าช่างเหมือนกันไม่มีพิษ หลินตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ เจ้าต้องทนทุกข์กับความคับข้องใจ เสด็จแม่ นับศักดิ์นี้เป็นเสด็จแม่ จะรักและทนุถนอมเจ้าเป็นสองเท่าอย่างแน่นอน ไอ้สาเลวไรค่ะเจ้ากลับมาทำไม เซียวเฉิน มารดาของเจ้าทำให้ข้าต้องตกไปอยู่ในย่านเสื่อมโทรมเป็นเวลา18 ปี ส่วนเจ้ากลับเสวยสุขอย่างสบาย ในชีวิตที่ควรจะเป็นของข้า เรื่องตลกของการที่นกเขาเข้ายึดรังนกสาลิกา ควรจะถึงจุดสิ้นสุดเสียที ในเมื่อเสด็จพี่กลับมาแล้วพระองค์ควรดูแลเสด็จพี่ก่อนลูกผู้เป็นคนนอกจะไม่ขออยู่เป็นเส้นนานที่นี่ เสี่ยวเฉิน The film Xiao was Chen? translated and narrated by M Media. เสี่ยวเฉินเป็นองค์ชายเพียงคนเดียวในวัง เป็นเวลา18 ปี เขาเติบโตมาท่ามกลางความละใคร่ดังนั้น นิสัยของเขาจึงเรียบง่ายและอ่อนไหวโปรดอย่าถือสาเขาเลย จะเป็นอย่างไรหากข้ายืนกรานที่จะถือโทษเขา เจ้าพูดว่าอะไรนะ หากมารดาของเขาไม่ได้สับเปลี่ยนตัวข้าไปในตอนนั้น ข้าจะต้องไปติดอยู่ในย่านเสื่อมโทรมได้อย่างไร เป็นเวลา18 ปี เพียงแค่จุดนี้เท่านั้น เขาผู้นี้ที่เป็นองค์ชายปลอม ก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในวังอีกต่อไป เจ้ายังคงยึดติดกับเรื่องราวในอดีต มันเป็นความผิดของมารดาเขา เหตุใดเจ้าจึงมาลงโทษเสี่ยวเฉินด้วย ลินเสด็จพ่อของเจ้าลินดูเข้ามาเป็นเวลา18 ปีและที่ว่าเขาเป็นบุตรชายของตนมานานแล้วยิ่งไปกว่านั้นน้องชายของเจ้าในโลกนี้มีเพียงพวกเราเท่านั้นคิดเลยอยู่เป็นครอบครัวข้าจะทนได้อย่างไรพี่จะปล่อยให้เขาเร่ร่อนอยู่ข้างนอกเพียงลำพัง เสด็จพ่อของเจ้าทรงรู้สึกเป็นทุกข์แทนเขา แล้วความรู้สึกของลูกเล่า พระองค์ทรงพิจารณาบ้างหรือไม่ เมื่อถูกช่วงชิงชีวิต18 ปีนี้ไป ข้าใช้ชีวิตเหมือนสิ่งมีชีวิตในคูน้ำสกปรก หนูที่ทุกคนต้องการจะตีให้ตาย แต่เขากลับยังสุขสบาย เข้ามาครอบครองชีวิตของข้า บัดนี้ ข้าได้กลับมาแล้ว และพวกท่านทุกคนกลับ ยังต้องการให้เขาคงอยู่ในพระราชวังต่อไป ครอบครองทุกสิ่งที่ควรเป็นของข้า ลินเจ้าต้องการให้เสด็จพ่อของเจ้าทำอย่างไร ข้าสามารถอนุญาตให้เขาอยู่ต่อไปได้ ในพระราชวัง แต่ในเรื่องขององค์รัชทายาท ข้าขอให้เสด็จพ่อทรงพิจารณาการตัดสินใจใหม่ ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็เป็นเพียง บุตรบุญธรรมที่มีสายเลือดไม่บริสุทธิ์ ในขณะที่ข้าคือทายาทโดยชอบธรรม ไม่ เราตกลงที่จะสถาปนาเสี่ยวเฉินเป็นองค์รัชทายาท หากเราเปลี่ยนใจกระทันหัน เขาจะทนรับความคับแค้นใจเช่นนี้ไม่ได้ เช่นนั้นข้าจะทนทานได้อย่างไร นั่นเป็นความจริง สำหรับ18 ปีที่ถูกช่วงชิงไปนั้น ข้าไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน ถูกผู้อื่นสั่งการไปทั่ว ทนต่อความอับยศทุกรูปแบบ แม้แต่อาหารมื้อเดียว ข้าก็ไม่มีปัญญาซื้อ มันคือความหรูหรา ข้าแข็งแกร่งและด้านชามานานแล้ว
ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วข้าจึงทนทานได้ ลินเสด็จพ่อหากพระองค์ยังทรงยืนกรานที่จะเข้าข้างน้องชายต่างมารดาเช่นนั้นลูกก็จะกลับไปเดี๋ยวนี้ยังย่านเสื่อมโทรมเพื่อทนทุกข์กับความหนาวและความหิวต่อไปอย่างน้อยที่สุดที่นั่นก็ไม่มีความรักจอมปลอมในครอบครัวหรือแผ่นดินเกิดและด้วยเหตุนี้จึงไม่มีความหวังลินเสด็จพ่อข้าอนุญาตตำแหน่งรัชทายาทให้หารือกันในวันหน้าจุดที่อ่อนโยนที่สุดในใจคนก็ไม่พ้นคำว่าความรู้สึกผิดข้าจะใช้คมดาบนี้ทีละเล็กทีละน้อยเพื่อทวงคืนทุกสิ่งที่ข้าสูญเสียไปเสด็จพ่อตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้สิ่งที่ข้าติดค้างลินนั้นมากมายเกินไปนักลินเจ้าคงเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางพักผ่อนให้สบายก่อนบลิงอีตำหนักที่เจ้าเตรียมไว้ให้ลินคือตำหนักใดกราบทูลเสด็จพ่อหม่อมฉันจัดการให้เขาไปพักที่ตำหนักเสริญสิงหม่อมฉันหวังว่านับจากนี้ไปเขาจะพูดและกระทำอย่างระมัดระวังความเย่อหยิ่งและใจร้อนและไม่ล้ำเส้นของตนเช่นนั้นเซียวเฉินพำนักอยู่ที่ตำหนักใดตำหนักเฉิงเซียนเสด็จพ่อตำหนักเฉิงเฉียนสืบทอดเจตจำนงแห่งสวรรค์และสืบสานพระราชองค์การเดิมที่เป็นที่ประทับขององค์รัชทายาทข้าต้องการกลับไปที่ตำหนักเฉิงเฉียนจะหมายความว่าอย่างไรตำหนักเฉิงเซียนเป็นที่ที่เสี่ยวเฉินคุ้นเคยกับการอาศัยอยู่จะเปลี่ยนไปง่ายเช่นนั้นได้อย่างไรยึดครองรังนกสาลิกามานานขนาดนี้แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องย้ายออกไปเสด็จพี่หญิงน้องชายของท่านจะไปพักผ่อนที่ตำหนักเฉิงเฉียนเจ้าลินหากเจ้าจะไปก็เก็บข้าวของเจ้าออกไปให้หมดนับจากนี้ไปสถานที่แห่งนี้เป็นของข้าลินเจ้ากำลังพูดอะไรไม่มีใครสามารถไล่เสี่ยวเฉินไปได้เสด็จพี่หญิงตำหนักบูรพาเป็นมาโดยตลอดคือที่ประทับขององค์รัชทายาทมีเพียงสายเลือดราชวงศ์ที่ชอบธรรมเท่านั้นที่จะสามารถครอบครองได้บัดนี้เมื่อเจ้าของที่แท้จริงได้กลับมายังที่ของตนแล้วสิ่งต่างๆก็ไม่ควรถูกส่งคืนให้เจ้าของเดิมหรือเสด็จแม่เสี่ยวเฉินเสด็จแม่จะพดุงความยุติธรรมให้เจ้าลินพี่สาวของเจ้าได้เตรียมตำหนักไว้ให้เจ้าแล้วยายเจ้าไม่ไปตั้งรกรากอย่างสงบและอาศัยอยู่ที่นั่นเสียเล่ายายเจ้าต้องโต้เถียงกับเสี่ยวเฉินด้วยยิ่งไปกว่านั้นเสี่ยวเฉินอยู่ในตำหนักเฉิงเฉียนมานานแล้วและคุ้นเคยกับที่นั่นแล้วเจ้าได้ยินหรือไม่รีบไปเสียเสด็จพ่อลูกเป็นผู้มีสายเลือดราชวงศ์ที่แท้จริงแต่บัดนี้ลูกกลับถูกให้ไปอาศัยอยู่ในตำหนักข้างและถูกบอกให้ระวังคำพูดและการกระทำของตนในขณะที่ผู้นั้นซึ่งมีสายเลือดไม่บริสุทธิ์กลับครอบครองตำหนักบูรพาหลักเช่นนี้ถือว่าสอดคล้องกับกฎเกณฑ์หรือไม่แม้ว่าเสี่ยวเฉินจะไม่ใช่โอรสแท้ของเสด็จแม่แต่ความรักที่สั่งสมมานานกว่า10 ปีก็ทำให้เขาเป็นเหมือนครอบครัวไปนานแล้วเจ้าจะไม่คำนึงถึงความรู้สึกของเขาเลยหรือข้าก็เป็นญาติของท่านเช่นกันเช่นนั้นแล้วพวกท่านทุกคนไม่คิดถึงความรู้สึกของลูกบ้างเลยหรือเจ้าเสด็จพี่หญิงเสด็จแม่ในเมื่อเสด็จที่ไม่อาจทนลูกได้ลูกก็จะขอลาจากไปอย่าให้ความปรองดองต้องแตกหักเพราะลูกเลยเสี่ยวเฉินไม่จำเป็นต้องไปที่นี่เป็นของเจ้าไม่มีใครสามารถแย่งชิงไปได้ลินการบังคับให้เสี่ยวเฉินย้ายออกไปยังกระทันหันเขายังไม่สามารถยอมรับได้ในตอนนี้เสด็จพ่อเมื่อก่อนตอนที่ลูกอยู่ในสลัมลูกไม่มีทางเลือกลูกทำได้เพียงถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินที่มืดมิดไร้แสงตะวันประทังชีวิตด้วยเศษอาหารแต่ตอนนี้ลูกได้กลับมายังวังหลวงแล้วในที่สุดลูกก็มีโอกาสได้เลือกลูกแค่อยากจะเลือกสักครั้งในสิ่งที่ลูกชอบมันไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ว่าเจ้าจะเคยทุกข์ทรมานเพียงใดมาก่อนเจ้าก็ไม่สามารถทำร้ายเสี่ยวเฉินได้ยิ่งไปกว่านั้นเสด็จพ่อก็ยังมิได้แต่งตั้งเขาเป็นองค์รัชทายาทแม้ว่าเสี่ยวเฉินจะต้องย้ายออกไปก็ยังไม่ถึงคิวที่เจ้าจะได้มาอยู่ที่นี่เงียบลินเสด็จพ่อรู้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานเยอะมากตำหนักเฉิงเฉียนไม่ใช่หรือเสด็จพ่ออนุญาตเป็นพิเศษให้เจ้าย้ายเข้าไปอยู่เสด็จพ่อเสี่ยวเฉินวันนี้เจ้าต้องย้ายออกไปสละสถานที่และยกให้พี่ชายของเจ้าเสด็จแม่
เสี่ยวเฉินเสด็จแม่รู้ว่าเจ้าเสียใจอยู่ภายใน อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนตำหนักก็เป็นเรื่องที่ดี มันจะเงียบสงบกว่า ด้วยวิธีนี้ มานี่ รับดอกชิ้นนี้ไป นี่คือหยกที่อดีตฮังเต้ส่งมอบให้ด้วยพระองค์เองเนื้อหยกนี้หาได้ยากยิ่งในรอบ100 ปีมันเป็นเครื่องหมายแห่งชะตากรรมของราชวงศ์ลูกไม่สามารถของสิ่งนี้ล้ำค่าเกินไปลูกไม่กล้ารับไว้จริงๆน่าจะเหมาะสมกว่าหากจะมอบให้เสด็จพี่ เสี่ยวเฉินเจ้าช่างมีจิตใจดีงามเกินไป ไม่ต้องกังวลหลินเพิ่งกลับเข้าวัง เขาจะคู่ควรได้อย่างไร กับเครื่องประดับอลัมค่าเช่นนี้ มานี่ เจ้าเก็บมันไว้เถิด นี่เช่นนี้ไม่เหมาะสมหรือ ขอพระทัยเสด็จแม่ที่พระราชทาน นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกได้รับ ของขวัญจากเสด็จแม่ ลูกจะตั้งใจ เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีแน่นอน หลินลินรับไปอย่าได้ใส่ใจแค่ที่หยกอันเดียวสิ่งใดที่เจ้าต้องการในอนาคตเพียงแค่บอกเสด็จพ่อต้องการชดเชยทุกสิ่งที่เจ้าขาดหายไปตลอด18 ปีที่ผ่านมา ขอพระทัยเสด็จพ่อ เสี่ยวเฉินเสี่ยวเฉินท่านต้องแย่งชิงทุกสิ่งไปจากเสี่ยวเฉินเลยหรือ ถึงจะพอใจ ลินเจ้า เสด็จพ่อ ลูกไม่คู่ควรที่จะได้รับ จี้หยกนี้หรือ แต่ลูกก็เป็นลูกของเสด็จแม่เช่นกัน ลูกก็อยากจะได้รับของขวัญจากเสด็จแม่บ้าง ลินเจ้าไม่ผิด เสด็จแม่และเสด็จพี่หญิง ดูเหมือนจะทรงโปรดปรานเสี่ยวเฉินมากกว่า พวกเขาดูเหมือนจะไม่เคย คิดถึงความรู้สึกของลูกเลย เสด็จพ่อ ลูกรู้สึกไม่ยุติธรรม ลินรับใดที่เสด็จพ่อยังคงอยู่บนบัลลังก์มังกรอีกวันหนึ่งข้าจะไม่ยอมให้เจ้าต้องทนทุกข์กับความขับข้องใจใดๆตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปต้นไปที่ลานฝึกฝนวิชาการต่อสู้อาณาจักรดาวงของเราก็ตั้งขึ้นด้วยความสามารถทางการทหารไม่ว่าจะเป็นองค์ชายหรือถูกกำหนดให้เป็นองค์รัชทายาทในภายหลังทักษะการต่อสู้ของเจ้าจะต้องน่าเกรงขามจึงจะสามารถแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ได้ ในเมื่อพวกเขาโยนลูกทิ้งเหมือนสิ่งของไร้ค่า ทำไมลูกต้องไปสรรหาขอความเมตตาและพยายามเข้าหาพวกเขาด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเอาชนะใจ องค์จักรพรรดิตราบใดที่ลูกได้รับการยอมรับจากพระองค์ อำนาจแห่งราชบัลลังก์ก็เป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในกำมือของลูกอยู่แล้ว ใบหน้าของข้าเจ้าบ้าไปแล้ว ไม่ใช่ น้องชายไม่ได้บอกกับองค์ชายผู้นี้หรือ ให้จัดการเรื่องต่างๆด้วยตัวเอง เจ้าการกระทำขององค์ชายลินทั้งเผด็จการและไร้เหตุผลเกินไป เนียนตงเหลียงหัวหน้าครูฝึกองค์พระหลวง ข้าน้อยแม่ทัพเนียนจงเลียงขอถวายพระพรองค์ชายลุกขึ้นเสด็จพี่มีฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆแม้แต่กำแพงของลานฝึกแห่งนี้ก็ไม่อาจทนทานการแต่ทีมครั้งเดียวของท่านได้ท่านแม่ทัพเนียนมาถึงได้ทันเวลาพอดีข้าคงต้องรบกวนท่านแม่ทัพให้ก้าวออกมาด้วยตนเองเพื่อช่วยเสด็จพี่ที่ดีขององค์ชายผู้นี้พัฒนาศิลปะการต่อสู้ของเขาคนอื่นทั้งหมดออกไปเดี๋ยวนี้ใช่เนียนตงเหลียงครูฝึกองค์พระหลวง แม้แต่เขาก็ยังกลายเป็นคนสนิทของเสี่ยวเฉิน ไม่น่าแปลกใจเลย ที่คนแอบอ้างผู้นี้กล้าทำตัวอุกอาจถึงเพียงนี้ แผนการกำลังถูกเลื่อนให้เร็วขึ้นใช้ข้ออ้างการฝึกศิลปะการต่อสู้เพื่อกำจัดเขาเช่นนี้จะไม่จงแจ้งเกินไปหรือเสด็จพ่อทรงติดภารกิจในวันนี้พระองค์จะไม่เสด็จมาอย่างแน่นอน
ใช่แคว้นตาวงของเราก่อตั้งขึ้นด้วยความสามารถทางการรบฝ่าบาททรงเป็นโอรสของตัวที่ถูกต้องตามกฎ The มุนชิน film บา was ถ้าองค์กรฝึก translated ฝนวิชาการต่อสู้ให้ and หนักยิ่งขึ้น narrated by M Media. จะเป็นอย่างไรฮะให้ข้ากับผู้นี้ให้ลองยุดกับฝ่าบาทท่านแม่ทัพนี้มีความสามารถสูงในด้านศิลปะการต่อสู้วันนี้ถึงเจ้าไม่ตายก็ต้องเสียนามไปชั้นหนึ่ง ขุนพลเนียนมีทักษะการต่อสู้สูงมาก หากเจ้าทำร้ายองค์ชายผู้นี้ เจ้ารู้ผลที่จะตามมา ฝ่าบาททว่าพระทัยได้ข้ากับผู้นี้รู้ขีดจำกัดของตน องค์ชายผู้นี้ให้โอกาสเจ้าแล้ว น่าเสียดายที่เจ้าเลือกข้างผิด เจ้าทำได้แค่นี้เองหรือ น้องชาย เจ้าเลี้ยง คนโง่ที่ไม่รู้จักกัด บังอาจ เจ้าต่างหากที่บังอาจ คนแอบอ้าง และคนโง่ มีอะไรหรือ เจ้าคิดว่าวังหลวงแห่งนี้เป็นของเจ้า ที่จะมาอาละวาดได้ตามใจชอบหรือ พูดอีกครั้งสิ มีอะไรหรือ ข้าพูดถูกจุดที่เจ็บปวดของเจ้าหรือเปล่า สิ่งที่เจ้าทำได้มีเพียงแค่ทุบทำลายสิ่งของเท่านั้นหรือ หรือเจ้ากำลังจะบอกว่า หลังจากที่ได้นั่งอยู่ในตำแหน่งนี้มานาน เจ้าเชื่ออย่างแท้จริงว่าตัวเอง เป็นองค์ชายที่แท้จริงแล้ว Come on ปลาติดเบ็ดแล้ว เสด็จพ่อ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ลูกฝึกฝนทักษะการต่อสู้ ลูกจึงอยากจะเชิญเสด็จพ่อมาให้คำแนะนำ แต่วันนี้เราจะคิดแบบหน่วมตกลงเสด็จพ่อจะเสด็จมาตามนัดอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเกรงว่าเราจะมาถึงในเวลาสิ้น ตราบใดที่เสด็จพ่อทรงเต็มใจที่จะมา ลูกก็ยินดีที่จะรอไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม นี่หมายความว่าอย่างไร เสด็จพี่เพิ่งเสด็จมาถึงในฐานะน้องชายของท่านข้าต้องสอนกฎระเบียบให้ท่านอย่าได้มีความคิดที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับตำแหน่งรัชทายาทกำลังมาแล้ว ถึงเวลาแล้ว เจ้าไม่ยืดยินมากนักหรือทำไมตอนนี้เจ้าถึงได้แต่นอนอยู่ที่นี่หอภัยใจ เจ้ากล้าแต่ต้องข้าหรือ เสด็จพ่อ จะไม่ปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอน สิ่งที่ข้าต้องทำก็แค่สร้างเรื่องว่าทำร้ายเจ้าโดยบังเอิญเสด็จพ่อยังมาก็จะกัดบริเวณข้าไว้เพียงไม่กี่วันเพราะข้ามีเสด็จแม่คอยสนับสนุนและมีเสด็จพี่ยิ่งคอยทำใจแล้วเจ้าล่ะไอเซสวาร์คัมเมน now จับสลัมตั้งแต่ต้นจนจบเจ้าก็อยู่ทุกคนเดียวใครจะปกป้องเจ้า ลูกรู้ พวกท่านกลัวว่าลูกจะแย่งชิง ความรักที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่มีต่อพวกท่านไป แต่ตลอด 18 ปีนี้ ลูกไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ลูกก็โหยหาความรักในครอบครัวเช่นกัน แต่ The That's film in was me. translated and narrated by ไม่ใช่ M Media. เหตุผลที่เจ้าจะฆ่าข้า ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าความรักในครอบครัวอันแสนทุกข์นั้นเจ้าจะถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าให้ข้าบอกความจริงแก่เจ้าข้าใช้ประโยชน์มาโดยตลอด
จากความรักที่พวกเขามีให้ข้าส่วนเจ้ายังคงยึดติดอยู่กับความรักในครอบครัวที่หลงตานี่แหละคือเหตุผลที่เจ้าพ่ายแพ้วันที่เจ้ากลับมายังว่าเจ้าควรจะเข้าใจแล้วว่าตำแหน่งรัชทายาทนั้นเป็นของข้ามาตั้งแต่แรกคนเช่นจำโมคลาวอย่างเจ้าพลาดที่ยังในมาแข่งแย่งความโปรดปรานและความรักและเจ้ายังพยายามหลอกล่อเสด็จพ่อให้ตั้งเจ้าเป็นรัชทายาทอีกด้วยเจ้าควรจะเน่าเปื่อยอยู่ในสลามให้หมากินไปซะหยุดเสด็จพ่อมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเป็นท่านเองเข้ามาในเกมด้วยตัวเองเพื่อให้เจ้าหมดความโปรดปรานนี่เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้นเจ้าและมารดาใจคดของเจ้านี่18 ปีที่เจ้าติดข้าจะสสางหนี้ทุกอย่างทั้งหนี้และเลือดและทวงคืนทั้งหมดนี่มันเกิดอะไรขึ้นเสด็จพ่อลูก แน่นอนว่าเสด็จน้องย่อมพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เพราะเมื่อครู่นี้เขาพยายามฆ่าลูกของเสด็จพ่อลูกไม่ได้ทำเสด็จพี่ท่านใส่ร้ายลูกอย่างไรกับได้อย่างไรเสี่ยวหลินเจ้าหยุดใส่ร้ายเสี่ยวเฉินเดี๋ยวนี้ธรรมชาติของเขาบริสุทธิ์และอ่อนโยนที่สุดเขาไม่สามารถทนทำลายแม้แต่กระต่ายได้เขาจะก่ออาชญากรรมฆ่าพี่น้องได้อย่างไรความบริสุทธิ์ความเมตตากระหม่อมต้องการเข้าไปในสนามประลองยุทธเขาออกคำสั่งให้คนล็อกประตูนี้จากด้านในบังคับให้กระหม่อมต้องเข้าทางช่องสุนัขที่อยู่ข้างๆเพราะเขาบอกว่าที่แห่งนั้นเป็นทางเดียวเท่านั้นสำหรับคนที่มีฐานะต่ำต้อยเช่นกระหม่อมอยากจะถามว่าเพียงเพราะกระหม่อมเกิดในหมู่สามัญชนกระหม่อมถูกกำหนดให้ด้อยกว่าโดยกำเนิดหรือกระหม่อมควรต้องทนต่อความอัปยศสูอันใหญ่หลวงเช่นนี้หรือและจากนั้นเมื่อการดูถูกกระหม่อมไม่สำเร็จเขาก็ปล่อยให้คนเหล่านี้เข้ามาดูถูกกระหม่อมเมื่อเห็นกระหม่อมขัดขืนพวกเขาก็ใช้ดาบและหอกจริงตั้งใจที่จะฆ่ากระหม่อมนี่คือสิ่งที่เสด็จพ่อเรียกว่าความเมตตาบริสุทธิ์หรือเจ้ากำลังพูดจาเหลวไหลเขาจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรกันกระหม่อมกำลังพูดเหลวไหลหรือหากพวกเขาไม่ได้รับการเห็นชอบโดยปริยายจากเขาคนเหล่านี้จะกล้าลงมือสังหารต่อองค์ชายได้อย่างไรเสี่ยวเฉินที่พี่ชายเจ้าพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ลูกไม่เคยทำเช่นนั้นลูกไม่ได้ให้เขาพลันผ่านดูสุนัขและลูกไม่เคยคิดที่จะฆ่าเขาเลยแล้วเจ้าทุดาบอกพี่ชายเจ้าทำไมไม่ใช่ลูกที่ตั้งใจจะทำร้ายเสด็จพี่เป็นท่านแม่ทัพเนียนต่างหากเขาโจมตีโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาดาบเกือบจะแทงทะลุฟ้าไทยของเสด็จพี่ในความสิ้นหวังของลูกรีบวิ่งเข้าไปพยายามยั้งดาในความสับสนวุ่นวายนั้นดาบจึงชี้ไปในทิศทางที่ผิดซึ่งทำให้ลูกทำร้ายเสด็จพี่โดยบังเอิญลูกต้องการช่วยเสด็จพี่อย่างแท้จริงฟ้าบาทท่านทำเช่นนั้นได้อย่างไรท่านแม่ทัพเนียนบัญชีการยักยอกเสบียงทหารของท่านยังคงอยู่ในความครอบครองของข้าหากท่านยอมรับข้าจะใช้กำลังทั้งหมดที่มีเพื่อปกป้องท่านหากท่านปฏิเสธที่จะยอมรับเราทั้งคู่จะต้องพินาศไปด้วยกันฝ่าบาทโปรดระงับพระโทษด้วยเสี่ยวเซินเป็นคนขี้ขลาดมาโดยตลอดเขาจะกล้าคิดร้ายหมายเอาชีวิตหลินได้อย่างไรท่านแม่ทัพเนียนยายท่านไม่รีบอธิบายให้ฝ่าบาททรงทราบโดยชัดแจ้งฟ้าบาทเป็นความผิดของข้ากับผู้นี้แต่ทิ้งผู้เดียวระหว่างการประลองยุทธข้าควบคุมตัวเองได้ไม่ดีพอและพลั้งมือทำร้ายองค์ชายหลิงโดยไม่ตั้งใจเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับองค์ชายเฉยเลยทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของข้ากับผู้นี้ทั้งหมดเราไว้ใจเจ้ามาตลอดว่าเป็นคนสุขุมรอบคอบแต่เจ้ากลับทำร้ายบริสุทธิ์ที่แรกของเรานี่ทำให้เราผิดหวังอย่างยิ่งBoy has it Film my was translated and Lang what narrated view by was Santi? M Media. ข้ากับผู้นี้รับพระบัญชาลินเสด็จพ่อการลงโทษนี้เจ้าพอใจหรือไม่เสด็จพ่อแม่ทัพเนียนเกือบจะแทงลูกของเสด็จพ่อจนตายนี่คือการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาแสดงความดูหมิ่นต่อกฎหมายของรัฐจะปล่อยเขาไปง่ายๆได้อย่างไรกระหม่อมขอร้องเสด็จพ่อให้ทรงพดุงความยุติธรรมให้แก่ลูกของเสด็จพ่อและสั่งให้เขาถูกจำคุกในเจ้าอาวี
เสด็จพ่อ ท่านไม่สามารถตามใจอารมณ์ของเขาได้ ท่านแม่ทัพเนียนเป็นขุนนางผู้มีคุณูปการที่ปกป้องต้าหวง ท่านจะสามารถเพราะความเข้าใจผิดเล็กน้อยนี้ สั่งให้เขาถูกคุมขังในเจ้าอาวีทันทีได้อย่างไรพะยะค่ะฝ่าบาท ท่านแม่ทัพเนียนมีผลงานทางทหารที่โดดเด่น หากต้องถูกลงโทษอย่างหนักข้าเกรงว่าจะทำให้ขวัญกำลังใจของกองทัพสันคอน เช่นนั้นในสายตาของพระมารดาและเสด็จพี่หญิง ชีวิตของลูกชายคนนี้ของเสด็จพ่อ มีค่าไม่เท่ากับแม่ทัพที่กล้าท้าทายผู้บังคับบัญชาหรือนั่นก็จริงกระหม่อมเป็นเพียงองค์ชายจากสลัมแม้กระหม่อมจะตายในสนามฝึก ก็คงไม่มีใครสนใจ หลินเจ้าไม่ควรพูดเช่นนั้น เจ้ากับเสี่ยวเฉินต่างก็เป็นที่รักยิ่งของเสด็จแม่ พอได้แล้ว หยุดแสดงละครเสแสร้งนี้เสียทีข้าจะถามเพียงเรื่องเดียว หากเสด็จน้องบาดเจ็บในวันนี้ เจ้าจะยังปล่อยให้ผู้กระทำผิดลอยนวลอยู่หรือ ลินเราจะทำตามความประสงค์ของเจ้าเนียนทงเหลียนเจ้าจงไปที่เจ้าอาวีด้วยตนเองเพื่อรับโทษฝ่าบาทข้ากับผู้นี้ด้วยแขนขาที่แกสราวนี้ไม่อาจทนต่อการทรมานอันแสนสาหัสของเจ้าอาวีได้เจ้าทำร้ายอรสสุดที่รักของเราการที่เราไว้ชีวิตเจ้าก็ถือว่าเห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีตแล้วจงไปรับโทษด้วยตนเองอย่าให้เสียศักดิ์ศรีสุดท้ายของเจ้าไปพะยะค่ะข้าก็น้อมรับพระบัญชาเสด็จพี่ท่านแม่ทัพเนียนยอมจำนนต่อกฎหมายแล้วป้อมโปรดของท่านสงบลงแล้วหรือยัง เจ้าสามารถทำให้แม่ทัพเนียนเป็นแพ้รับบาปได้ แต่เจ้าไม่มีความผิดเลยหรือ ผม เจ้าเป็นเสด็จน้องของข้า แต่เจ้ากลับยืนดูอย่างเย็นชา ปล่อยให้พวกเขาข่มเหงและดูถูกข้า หากไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ ข้าจะตกอยู่ในสภาพนี้ได้อย่างไร ผมพูดมาเสด็จพ่อเสด็จพ่อดูกลัวทันทีที่เขากลับมาเขาขอยึดตำหนักบุรพาของลูกเกรงว่าเขาจะทิ้งท่านเสด็จพ่อเสด็จแม่และเสด็จพี่หญิงยึดพวกท่านทั้งหมดไปด้วยท้ายที่สุดแล้วเสด็จที่เขาก็คือสายเลือดที่ถูกต้องตามกฎหมายส่วนลูกเป็นเทียมบุตรบุญธรรมนั่นคือเหตุผลที่ลูกต้องการให้เขาได้รับความทุกข์ทรมานเล็กน้อยลูกเพียงแค่กลัวว่าจะถูกเสด็จพี่รังแกกลัวว่าจะถูกขับไล่ไปและจะไม่ได้พบพวกท่านอีกเลยเสด็จแม่จะทอดทิ้งเจ้าได้อย่างไร ถูกต้องแล้ว เมื่อข้าอยู่ที่นี่ ไม่มีใครกล้าขับไล่เจ้าไปได้ หลินเสี่ยวเฉินเขาเพียงแค่กลัวว่าเจ้าจะรังแกเขา มันเป็นการป้องกันตัว โปรดอภัยให้เขาครั้งนี้เถิด แล้วไปพบหมอหลวงก่อน ได้หรือไม่ ให้อภัยเขาหรือ เป็นไปไม่ได้ เสด็จพ่อ เมื่อครู่นี้เสด็จน้องปล่อยให้คนนอกมาข่มเหงลูกของเสด็จพ่อ เขาไม่ควรที่จะได้รับโทษด้วยหรือ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ลงโทษด้วยการโบย กระหม่อมต้องการให้เขา ได้รับความทุกข์ทรมานที่กระหม่อมเพิ่งเผชิญ อย่าเสด็จแม่ อย่ากลัวไปเลย เสี่ยวเฉินหลินไม่ได้เด็ดขาด เสี่ยวเฉินตั้งแต่เขายังเล็ก เขาไม่เคยได้รับความลำบากแม้แต่น้อย การลงโทษด้วยการโบยเช่นนี้ เขาจะทนได้อย่างไร หลินเสี่ยวหลิน The film was เจ้าช่างใจร้ายได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ เพียงเพราะเจ้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าจึงยืนกรานว่าเสี่ยวเฉินจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานเช่นเดียวกับเจ้าหรือ เสด็จพ่อ หากเราฆ่าราชบริพารในวัง เห็นเสี่ยวเฉินถูกลงโทษ ศักดิ์ศรีขององค์ชายจะไปอยู่ที่ใด เสี่ยวเฉินมีความนับถือตนเองสูง เขาไม่สามารถยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างเด็ดขาด เสด็จพ่อเขาลินพอได้แล้ว ดูเหมือนว่าเสด็จพ่อยังคงทำใจไม่ได้ เช่นนั้นลูก จะไม่ทำให้เสด็จพ่อยากลำบาก ลูกชายคนนี้ตั้งแต่เด็ก ก็คุ้นเคยกับการถูกรังแกมาตลอด อย่างไรเสียก็ไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว ลินเสด็จพ่อหม่อมฉันจะทำตามคำแนะนำของเสด็จพ่อเซียวเฉินแม้ว่าจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าอาการบาดเจ็บของพี่ชายเจ้าถูกจะบงการอาการบาดเจ็บของพี่ชายเจ้าท้ายที่สุดก็เกิดจากเจ้าบาคำยาจะหลุดพ้น
ลงโทษบ่อยหนัก30 ไม้เสด็จพ่อเสด็จพ่อพวกเขารับโทษเชิญไปองค์ชายเชิญ ขอพระทัยเสด็จพ่อที่ทรงพดุงความยุติธรรมให้แก่ลูก ลูกรู้ว่าในโลกทั้งใบนี้ มีเพียงเสด็จพ่อเท่านั้นที่ปฏิบัติต่อลูกดี ลินเป็นความผิดของเสด็จพ่อเองที่ปกป้องเจ้าได้ไม่สมบูรณ์ลินบัดนี้เจ้าสามารถไปรักษาบาดแผลได้อย่างสบายใจแล้วใช่หรือไม่หากเจ้าประสบเหตุร้ายใดๆอีกเสด็จพ่อจะทุกข์ใจอย่างยิ่ง ใช่ ลูกจะเชื่อฟังเสด็จพ่อในทุกเรื่อง แม่ทัพเนียนรับใช้ต้าหูมาหลายปี อีกทั้งเซียวเฉินยังเป็นแก้วตาดวงใจของพวกเขา โดยธรรมชาติแล้วเสด็จพ่อคงไม่คิดจะเอาชีวิตพวกเขาจริงๆ อย่างไรก็ตามเป้าหมายได้บรรลุผลแล้วจากเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการเตือนผู้อื่นเท่านั้นคมคูฝ่ายของเซียวเฉินแต่ยังทำให้ทุกคนในราชสำนักและประชาชนเห็นชัดเจนว่าใครกันแน่ที่มีคุณสมบัติ ที่จะชิงตำแหน่งรัชทายาท เกิดภัยแล้วรุนแรงที่จิงโจวแผ่นดินแห้งผากเป็นระยะทางผลิผู้ลี้ภัยหลายแสนคนกำลังหลั่งไหลเข้าสู่หัวเมืองและอำเภอโดยรอบบรรดาผู้ทรงเกียรติพวกเจ้ามีกลยุทธ์ที่ดีอันใดบ้างเซียวเฉินลินในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองได้เข้าร่วมในการปกครองแล้วจงแสดงความคิดเห็นของพวกเจ้าออกมาทุนกระหม่อมพ่อกระหม่อมเห็นว่าเรื่องด่วนที่สุดในตอนนี้คือการป้องกันอย่างเข้มงวดและรักษาแนวรบไว้จะตั้งเครื่องกีดขวางตามช่องทางและจุดตรวจสำคัญทั้งหมดห้ามไม่ให้ผู้ลี้ภัยหลั่งไหลเข้าสู่เขตเมืองหลวงโดยเด็ดขาดเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขารวมตัวกันและก่อความวุ่นวายและรบกวนความสงบเรียบร้อยของประชาชนหลังจากนั้นสั่งการให้จิงโจวเปิดยุ้งฉางและแจกจ่ายเสบียงเพื่อสร้างความกำลังใจให้กับประชาชนในขณะเดียวกัน The กระหม่อม film ยิน was ดีที่จะนำทุกคนในตำหนักเซิน translated ซิง and narrated by M Media. ลดอาหารลงดิ่งมื้อต่อวันเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราจะร่วมรับความทุกข์ยากของประชาชนองค์ชายเฉินทรงมีเมตตาและคุณธรรมแผนการนี้สมเหตุสมผลสามารถรักษาความมั่นคงไว้ได้และแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์จักรพรรดิเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้อย่างแท้จริงองค์ชายรองทรงมีพรสวรรค์ในการปกครองประเทศชาติอย่างแท้จริงเอาล่ะข้ายอมรับว่าฝีมือการต่อสู้ของเจ้าพอใช้ได้แต่โดยพื้นฐานแล้วเจ้าก็เป็นแค่คนโง่เขลาที่มีแต่กำลังกล้ามเนื้อเท่านั้นมาดูกันว่าเจ้าจะสู้กับข้าได้อย่างไรในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ให้ดำเนินการตามวิธีการของเซียวเฉิน นั่นใช้ไม่ได้ ลินเจ้ามีความเห็นว่าอย่างไร เสด็จพ่อการกระทำของน้องชาย ก็เหมือนกับการแบกฟืนไปดับไฟ การแบกฟืนไปดับไฟดูเหมือนว่าองค์ชายใหญ่ไม่เข้าใจศิลปะแห่งการปกครองอย่างแท้จริงวิธีการขององค์ชายรองสมบูรณ์แบบไร้ที่ติใช่แล้วถูกต้องเลยข้าได้ยินมาว่าองค์ชายใหญ่ผู้นี้เพิ่งกลับมาจากสลัมเขาคงอ่านหนังสือยังไม่แตกฉานด้วยซ้ำแต่ตอนนี้กลับอยากจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับกิจการของรัฐหากการปกครองประเทศชาติเนื้อใดเหมือนการขอทานพวกเราก็คงไม่เสียเวลาหลายสิบปีไปกับการศึกษาคัมภีร์ของพระและพระมัง การอ่านหนังสือมากไม่ได้หมายความว่าจะเข้าใจความทุกข์ยากของสามัญชนมากขึ้น กิจการของรัฐไม่เคยเป็นเพียงทฤษฎีบนหน้ากระดาษ แต่เป็นแผ่นดินใต้ฝ่าเท้าของเรา และความทุกข์ทรมานที่แท้จริงและจับต้องได้ของประชาชน ลินเช่นนั้นในความเห็นของเจ้า การส่งทหารไปสกัดกั้นดูเหมือนว่าจะรักษาความมั่นคงไว้ได้ แต่ในความเป็นจริง คือการผลักไสผู้คนที่สิ้นหวังและอดอยากนับแสนให้ถูกจำกัดอยู่ในมุมเดียว เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันจะกลายเป็นไฟป่าที่โหมกระหน่ำในทันที ในเวลานั้น จะต้องใช้ทหารมากขึ้นในการปราบปราม ซึ่งจะส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายมากขึ้นไปอีก นี่คือประเด็นแรก ประเด็นที่ 2 หากเจียงโจวมีเสบียงเพียงพอ แล้วผู้พลัดถิ่นจะมาจากไหน กระหม่อมเคยได้ยินในหมู่สามัญชนว่าบัญชีของยุ้งฉางหลวงแห่งเจียงโจวเต็มเปี่ยม แต่ในความเป็นจริงยุ้งฉาง10 แห่งว่างเปล่าไป9 แห่ง การเปิดยุ้งฉางตอนนี้จะไม่เพียงแต่ไม่สามารถปล่อยเสบียงได้ แต่ยังเป็นการเตือนศัตรูทำให้ขุนนางช่อฉนทำลายหลักฐานล่วงหน้า ประเด็นที่ 3 เงินที่ประหยัดได้เพียงเล็กน้อยจากในวังสำหรับผู้ประสบภัยนับหมื่นคน ย่อมเป็นเพียงน้ำหยดเดียวในมหาสมุทรอย่างไม่ต้องสงสัยทำได้เพียงแค่ได้รับคำชมชั่วคราวเท่านั้น แต่ในทางปฏิบัติแล้วกลับไร้ประโยชน์ เสด็จพี่ทุกสิ่งที่เสด็จที่กล่าวมาคุณนางในราชสำนักก็ทราบดีอยู่แล้วแต่เสด็จที่กล่าวถึงเพียงอาการแต่กลับไม่สามารถเสนอแนวทางแก้ไขได้แล้วจะมีประโยชน์อะไรเราควรจะปล่อยให้ผู้ประสบภัยรอต่อไปอย่างนั้นหรือใช่แล้วถูกต้องเลยใช่แล้วพยายามหลอกล่อทุนกระหม่อมพ่ออีกแล้ว
ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะมีวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่าของข้าถูกต้องใครบ้างที่ไม่รู้ปัญหาเหล่านี้กุญแจสำคัญคือการแก้ปัญหาพูดไปก็เท่านั้นหากไม่ลงมือทำจริงด้วยทุนกระหม่อมพ่อนี่คือแนวทางแก้ไขที่ดีที่สุดที่กระหม่อมสามารถคิดได้ในขณะนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้พลัดถิ่นดูเหมือนว่าเสด็จพี่จะทรงฉลาดกว่ามาและมีแนวทางแก้ไขที่ดีกว่านี้ลินในเมื่อเจ้าชี้ให้เห็นปัญหาเหล่านี้แล้วเจ้าก็คงมีแผนการอยู่ในใจแล้วเป็นแน่พูดออกมาอย่างอิสระ แน่นอนว่ากระหม่อมมีกลยุทธ์2 ประการ บอกข้ามาสิ กลยุทธ์ที่เหนือกว่าคือการบรรเทาทุกข์โดยใช้แรงงาน ให้รีบเกณฑ์ผู้ประสบภัยที่มีกำลังกาย โดยมีช่างฝีมือที่ราชสำนักส่งไปเป็นผู้ชี้นำเพื่อก่อสร้างโครงการชลประทานขุดบ่อลึกและซ่อมแซมถนนหลวงทุกวันจะมีการจ่ายค่าตอบแทนเป็นธัญพืชหรือชำระด้วยค่าแรงด้วยวิธีนี้ผู้ประสบภัยก็จะสามารถอยู่รอดได้และราชสำนักก็ได้โครงสร้างพื้นฐานซึ่งสามารถวางหลักฐานต่อไปได้สำหรับการป้องกันภัยพิบัติในอนาคตกลยุทธ์รองการจัดซื้อจัดจ้างอย่างทั่วถึงกระหม่อมขอให้กระทรวงการคลังคำนวณโดยทันทีปริมาณธัญพืชสำรองของหัวเมืองที่เจริญรุ่งเรืองโดยรอบราชสำนักจะจัดหาเงินทุนและซื้อธัญพืชในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดเล็กน้อยแทนที่จะเกณฑ์มาโดยบังคับด้วยวิธีนี้พ่อค้าก็จะได้รับผลกำไรและจะรีบขนส่งธัญพืชอย่างกระตือรือร้นอย่างแน่นอนทำให้มั่นใจว่ามีธัญพืชเพียงพอต่อความต้องการและยังหลีกเลี่ยงการทำลายวิถีชีวิตของผู้คนในภูมิภาคต่างๆเป็นเช่นนั้นจริงๆการบรรเทาทุกข์ด้วยงานเปลี่ยนผู้ประสบภัยให้เป็นแรงงานไม่เพียงแต่แก้ปัญหาความยากลำบากในการตั้งถิ่นฐานใหม่แต่ยังช่วยให้สามัญชนอยู่รอดได้และการจัดสรรทั่วประเทศนี้สร้างความสมดุลระหว่างเสบียงธัญพืชและการดำรงชีวิตของประชาชนการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนใช่แล้วกลยุทธ์ทั้ง2ขององค์ชายใหญ่นั้นยอดเยี่ยมมากแก้ไขวิกฤตเฉพาะหน้าพร้อมทั้งคำนึงถึงระยะยาวสมกับเป็นวิสัยทัศน์ของรัฐบุรุษผู้เจนจัดอย่างแท้จริงดีจังเป็นนโยบายบรรเทาทุกข์ด้วยการจ้างงานที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นดีจังเป็นนโยบายการจัดสรรทุกประเทศที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นดีลินเราไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าในเรื่องการปกครองพลเรือนจะมีความเข้าใจอันเป็นเอกลักษณ์เช่นนี้เซียวเฉินในอนาคตเจ้าจะต้องเรียนรู้จากพระเชษฐาของเจ้าจำไว้ว่าให้ใส่ใจอย่างใกล้ชิดต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและอย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่ที่งานที่เพลินใช่ให้ตายสิไม่คิดเลยว่าเจ้าคนบ้านนอกคนนี้จะมาขโมยความโดดเด่นไปหมดดูเหมือนว่าเจ้าจะเตรียมตัวมาอย่างดีสำหรับการเข้าเฝ้าในเช้านี้ฟ้าบาทขมอมมีเรื่องเร่งด่วนที่จะกราบทูลภาวะข้าวยากหมากแพงในชินโจวยังไม่บรรเทาลงและไม่ได้เป็นเพราะภัยพิบัติทางธรรมชาติเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเพราะคุณนายชาวชนที่นั่นกำลังก่อความวุ่นวายจากภายในพวกเขาเอาธัญพืชที่ไว้สำหรับบริโภคของมนุษย์ไปเปลี่ยนด้วยรำข้าวอะไรนะรำข้าวนั่นมันอาหารหยาบสำหรับปศุสัตว์พวกมันกล้าดียังไงถึงใช้สิ่งนี้มาหลอกลวงผู้ประสบภัยนี่ไม่ใช่แค่การชราบำรุงเท่านั้นแต่มันคือการไม่ยาแสต่อชีวิตมนุษย์โดยสิ้นเชิงน่าละอายอย่างที่สุดพวกมันกล่าวอาจถึงทิ้งนี้ได้อย่างไรพวกมันไร้ซึ่งมโนธรรมโดยสิ้นเชิงศักดิ์ศรีของสามัญชนถูกวางไว้ที่ใดกันแน่นี่มันชั่วร้ายเกินไปแล้วทุนกระหม่อมเพาะหากเรื่องนี้ไม่ได้รับการจัดการกระหม่อมเกรงว่าจะทำให้จิตใจของประชาชนทั่วแผ่นดินต้องเย็นชาลงกระหม่อมขอทูลขอให้ทรงรีบส่งข้าหลวงผู้ตรวจการพร้อมด้วยประแสงอายสิทธิ์ให้เร่งด่วนไปยังชินโจวและตรวจสอบข้าราชการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีอย่างละเอียดเมื่อได้รับการยืนยันแล้วให้ประหารชีวิตพวกเขาทันทีโดยไม่มีการอภัยโทษมีเพียงการทำเช่นนี้เท่านั้นที่จะสามารถใช้เป็นยิ่งอย่างได้และปลอบประโลมจิตใจของประชาชนพูดได้ดีหากเราไม่กำจัดผู้ก่อฝักเหล่านี้ก็จะไม่เพียงพอที่จะระงับความโกรธแค้นของสาธารณชนได้ประหารชีวิตพวกมันอย่างรุนแรงและประกาศไปทั่วแผ่นดินว่าคุณนางชาชนจะถูกลงโทษอย่างหนักว่าคุณนางชาชนจะถูกลงโทษอย่างหนักว่าคุณนางชาชนจะถูกลงโทษอย่างหนักนี่คือทักษะที่ข้าได้มาจากการอยู่ในวังมานานกว่า10 ปีผ่านการสัมผัสและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องการเข้าใจกฎระเบียบของราชสำนักการรู้ว่าจะใช้แรงผลักดันเพื่อสร้างอำนาจได้อย่างไรสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คนระดับล่างที่เกิดจากครอบครัวสามัญชนไม่มีทางเรียนรู้ได้เจ้ามีอะไรมาเปรียบเทียบกับข้าได้ดีส่งพระราชองค์การของเราไปให้รีบส่งคุณนางตรวจแคนชิงโจวไปยังเทียนโจวทันทีขุนนางช่อฉนเหล่านี้จะต้องไม่ถูกจับกุมลินเจ้าพูดว่าอะไรนะเมื่อครู่เจ้ากำลังแนะนำให้เราทนต่อพฤติกรรมเช่นนี้เสด็จพี่กล้าได้ยังไงเสด็จพี่กล้าที่จะช่วยเหลือคนชั่วและปกป้องข้าราชการชาชนหรือคุณนางชาชนที่เป็นธัญพืชเป็นความผิดถึงขั้นประหารชีวิตเขาพูดจริงๆว่าไม่ควรจับกุมพวกมันหากเรื่องนี้แพร่พายออกไปสามัญชนจะต้องสาปแช่งราชสำนักอย่างแน่นอนที่ยอมให้มีการชราบังหลวงข้าไม่รู้จริงๆว่าองค์ชายใหญ่กำลังคิดอะไรอยู่กฎหมายจะถูกปฏิบัติเหมือนเรื่องตลกได้อย่างไรการกระทำนี้
คัดโตเหตุผลอย่างแท้จริงและจะอยู่ก่อนกฎแค้นของสาธารณชนเท่านั้นถูกต้องเลยท้ายที่สุดแล้วองค์ชายใหญ่กลับมาจากสลัมยังคงมีข้อบกพร่องที่ติดตัวมาแต่เดิมจากคุมิหลักนั้นนิสัยเช่นนั้นจะถูกทำลายได้ง่ายๆได้อย่างไรเขาประเมินว่าค่านิยมของเขานั้นบิดเบือนไปโดยสิ้นเชิงลินเจ้าจะต้องให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลแก่ฮ่องเต้มิฉะนั้นหากเจ้าไม่สามารถให้เหตุผลที่ชัดเจนได้อย่าว่าแต่คุณนางฝ่ายพลเรือนและทหารเหล่านี้เลยที่จะไม่เห็นด้วยแม้แต่เราสู้เป็นฮ่องเต้ก็ไม่อาจทำใจเรื่องไร้สาระของเจ้าได้ เหตุผลที่กระหม่อมกล่าวเช่นนี้ก็เพราะธัญพืช1 ช่างถูกแลกเปลี่ยนเป็นรำข้าว3 ช่างนั่นหมายความว่าเดิมทีสามารถเลี้ยงคนได้1 คนตอนนี้สามารถเลี้ยงคนได้3 คนการทนต่อความอัปยศเล็กน้อยเมื่อเผชิญหน้ากับความเป็นความตายมันจะสำคัญอะไรเล่าร ำข้าวมีไว้สำหรับปศุสัตว์ไม่ใช่สำหรับให้มนุษย์กินเสด็จพี่จะดูหมิ่นแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของสามัญชนได้อย่างไร ผู้ประสบภัยพวกเขายังถือว่าเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ จะว่าอะไรนะองค์ชายใหญ่จะสามารถกล่าวคำพูดที่ไร้หัวใจเช่นนี้ได้อย่างไรจำเป็นความโชคร้ายของแท้ยิ่งนักดาววงของข้าถึงกับมีองค์ชายที่มองสามัญชนเป็นที่มัชพืชจรรยาบรรณของชื่อพระวงศ์เน้นย้ำถึงการรักประชาชนมาลูกทว่าองค์ชายใหญ่กลับไม่เห็นความสำคัญของสามัญชนอย่างจริงจังด้วยซ้ำเขาจะคู่ควรกับการเป็นองค์ชายได้อย่างไรเสด็จพี่ผู้ประสบภัยก็เป็นพลเมืองของดาววงเช่นกันเสด็จพี่จะปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความดูถูกเหยียดหยามเช่นนี้ได้อย่างไรทูลกระหม่อมพ่อสามัญชนคือหลักฐานของดาววงของเรา The film was และพวกเขาก็เป็นประสบนิกรของฝ่าพระบาท translated ด้วย and narrated by ด้วยเหตุนี้เอง Media. ข้าราชการชาวชนจึงควรถูกลงโทษอย่างหนักเสบียงของพวกเขาควรถูกส่งคืนให้และศักดิ์ศรีของพวกเขาควรได้รับการฟื้นฟูพูดได้ดีองค์ชายเช่นพูดถูกลงโทษคุณนางชาวชนอย่างหนักกอบกู้ศักดิ์ศรีของประชาชนลงโทษคุณนางชาวชนอย่างหนักกอบกู้ศักดิ์ศรีของประชาชนลงโทษคุณนางชาวชนอย่างหนักกอบกู้ศักดิ์ศรีของประชาชนเจ้าคนโง่เขลาบ้าปัญญาเอาแต่พูดจาไร้สาระที่เข้าใจไม่ได้พลังอำนาจของข้าเริ่มจะเพิ่มพูนขึ้นแล้วเจ้าไม่มีทางต่อกรกับข้าได้เลย ท่านกล่าวว่ากระหม่อมไร้หัวใจท่านกล่าวว่ากระหม่อมดูถูกสามัญชนเช่นนั้นกระหม่อมขอถามขุนนางทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ในหมู่พวกท่านมีใครบ้างที่เคยเหยียบย่างเข้าไปในพื้นที่ประสบภัยด้วยตนเองเป็นท่านที่อาศัยอยู่อย่างสุขสบายในเมืองหลวงที่ทำได้เพียงแค่พูดจาโอ้อวดและวางแผนกลยุทธ์บนดีกาอย่างผิวเผินขุนนางทั้งหลายหรือเป็นท่านองค์ชายที่ประทับอยู่ในวังมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เสวยสุขกับเสื้อผ้าชั้นดีและอาหารอันโอชะและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมายความว่าอย่างไรการหิวโหยหากพวกท่านเคยไปถึงพื้นที่ประสบภัยจริงๆท่านก็จะรู้ว่าไม่ว่าราชสำนักจะจัดสรรไปมากเพียงใดเสบียงบรรเทาทุกข์ก็ไม่เคยเพียงพอหากเราไม่หาวิธีที่จะเปลี่ยนแปลงผู้ประสบภัยที่พวกท่านเห็นในเจียงโจวก็จะกลายเป็นกองกระดูกขาวโพลน เช่นนั้นก็ขอให้ราชสำนักจัดสรรเสบียงเพิ่มขึ้นเสด็จพ่อไม่มีทางที่จะนิ่งเฉย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสงครามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องพวกท่านเชื่อจริงๆหรือไม่ว่าท้องพระคลังของชาติร่ำรวยอย่างที่พวกท่านจินตนาการไว้แต่ราชสำนักได้จัดสรรท่านพืชแหล่งเงินทุนเพื่อบรรเทาภัยพิบัติอย่างชัดเจนข้าตรวจสอบบัญชีในจิงโจวแล้วเงินนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นเลยที่กุกใช้ไปกับสามัญชนทั้งหมดตกไปอยู่ในมือของชายคนหนึ่งที่ชื่อโตแก่เจ้าท่านจะพูดเข้าข้างคนเช่นนี้ได้อย่างไรถูกต้องและถูกต้องโดยพื้นฐานแล้วคนเหล่านี้ไม่รู้ว่าสถานการณ์ภัยพิบัติในปัจจุบันเป็นเช่นไรแต่พวกเขายังคงยืนกรานที่จะลงโทษขุนนางช่อฉนให้เป็นเยี่ยงอย่างและผลร้ายแรงที่จะตามมาจากการกระทำนั้นได้อย่างไรกันพระเชษฐาทรงทราบว่าพระองค์ผิดจึงทรงหยุดพูดแม้ว่ามันจะเข้ากระเป๋าของเขานั่นก็เป็นเพราะความสามารถของเขาเช่นกันราชสำนักจะสรรเงินแต่เขาสร้างผลประโยชน์ได้มากกว่าโดยอาศัยเงินที่ยักยอกมานั้นเพื่อซื้อเสบียงอาหารเพิ่มและช่วยชีวิตผู้ประสบภัยได้มากขึ้นทำให้ผู้ประสบภัยมีชีวิตอยู่ได้อีกหลายวันหากไม่ใช่เพราะเขาโครงกระดูกในเจียงโจวตอนนี้ก็คงมีจำนวนมากขึ้นเท่านั้นน่าขันเส้นดีท่านกล่าวลืมตาได้อย่างไรแล้วกล่าวคำโกหกเช่นนี้ท่านถึงกับเรียกการชาราบังหรือว่าเป็นการช่วยชีวิตผู้คนทุกต้องสิ่งทั้งสองนี้ไม่สามารถนำมาพะพงกันได้ตอนนี้มีการให้เหตุผลสำหรับการชาราบังหรือแล้วหรือถูกต้องเลยการจะช่วยประชาชนท่านต้องช่วยขุนนางก่อนหากขุนนางอยู่ไม่รอดพวกเขาจะช่วยประชาชนได้อย่างไรไร้สาระนี่คือความจริงผู้ประสบภัยจำนวนนับไม่ถ้วนเหล่านี้ใครจะเป็นผู้แจกจ่ายเสบียงและเงินบรรเทาทุกข์ให้แก่พวกเขาเสด็จพ่อจะแจกจ่ายเองหรือกระหม่อมจะแจกจ่ายเรายังคงต้องพึ่งพาขุนนางทั้งน้อยใหญ่เหล่านั้นหากเราไม่เลี้ยงดูพวกเขาให้อิ่มหนำพวกเขาจะรับใช้ชาติได้อย่างไรเป็นตรรกวิบัติที่น่าอภัยที่สุดการชาราบังหลวงและการตัดสินบนท่านยังสามารถหาเหตุผลมาอ้างความชอบธรรมให้พวกมันได้อีกท่านยังเห็นแก่กฎหมายของราชสำนักอยู่บ้างหรือไม่
ลูกขอให้เสด็จพ่อทรงตัดสินอย่างชัดเจน เสด็จพ่อ ลูกเชื่อว่า เราควรละเว้นโทษขุนนางช่อฉนแซ่เจ้าผู้นั้นก่อน เพราะในตอนนี้ นี่คือแนวทางปฏิบัติที่ปลอดภัยที่สุด ท้ายที่สุดแล้วเขาสามารถทำให้สถานการณ์ภัยพิบัติมั่นคงได้ ไม่ถูกต้องเลยทำไมเจ้าถึงรู้จักคุณนางชาชนที่แท้เจ้าคนนั้น เพราะว่ากระหม่อมเติบโตในเจียงโจวในสถานที่ที่สกปรกที่สุดวุ่นวายที่สุดที่ซึ่งแม้แต่อาหารมื้อเต็มก็ยังเป็นความหรูหรากระหม่อมเติบโตในสลัมตัวอักษรคำว่าขุนนางเขียนอย่างไรปากสองปากซ้อนกันอยู่ต้องเลี้ยงปากข้างบนให้อิ่มก่อนถึงจะเลี้ยงปากข้างล่างให้อิ่มได้หม่อมฉันจะบอกท่านว่ามีจำนวนเท่าใดความจริงอันนองเลือดที่ข้าได้เห็นในชนชั้นล่างสุดไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับองค์ชายผู้ที่คุ้นเคยความสุขสบายตั้งแต่เด็กย่อมไม่อาจเข้าใจได้เมื่อต้องจัดการกับความทุกข์ยากของราษฎรท่านคิดว่าการจับกุมขุนนางช่อฉนเพียงไม่กี่คนจะสามารถแก้ไขได้ทุกสิ่งหรือไม่ แต่ The film was นี่มันยังคงเป็น translated and การส่งเสริมแนวโน้ม narrated ของ by การชอบรับ N บำรุง Media. ท่านเจ้าไม่เกรงกลัวและไม่เคารพไร้กฎหมายและบุญบาป ตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันมีขุนนางที่ซื่อสัตย์กี่คนและขุนนางช่อฉนมีกี่คนคุณนางสุจริตนั้นหายากยิ่งกว่าคนหงและเขาคงคิดเล่นในขณะที่คุณนางชาวชนมีมากมายราวเบ็ดทรายในแม่น้ำเหลือง ถูกต้องแล้วหม่อมฉันเชื่อว่ามนุษย์มิใช่นักปราชญ์พวกเขาทุกคนล้วนมีความโลภความโกรธความกลัวและความเย่อหยิ่งนี่คือธรรมชาติของมนุษย์หม่อมฉันเชื่อว่าขุนนางน้อยใหญ่ที่อยู่ณที่นี้ล้วนเก็บงำความลับไว้ในใจไม่น้อยใช่หรือไม่แต่หม่อมฉันมิได้เห็นชอบโดยสิ้นเชิงตราบใดที่พวกเขายังคงยึดมั่นในจุดยืนที่สำคัญที่สุดไม่ทรยศต่อประเทศชาติไม่ทำร้ายราษฎรและไม่กระทำความชั่วร้ายอันใหญ่หลวงที่สั่นคลอนรากฐานของต้าหวงปัญหาเล็กน้อยเหล่านี้ก็พอจะเข้าใจได้ท้ายที่สุดแล้ววิถีแห่งการปกครองมิใช่การยึดติดกับทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แต่เป็นการมองว่าใครสามารถอุทิศชีวิตเพื่อประเทศชาติได้และทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อราษฎร แต่ลินคุณนางชาวชนเหล่านั้นไม่ควรถูกจับกุมหรือหากไม่ถูกจับกุมใครเล่าจะเคารพกฎหมายของราชสำนักในภายหน้า แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องถูกจับกุมเพียงแต่ไม่ใช่ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ในตอนนี้ผู้ประสบภัยนับหมื่นกำลังรอการช่วยเหลือแต่ในขณะนี้หากเราจับกุมขุนนางทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการช่อฉนใครเล่าจะทำการสำรวจยุ้งฉางใครจะระดมกำลังทหารใครจะนำเสบียงเหล่านั้นไปถึงมือของผู้ประสบภัยฝ่าบาทเจียงโจวเป็นแหล่งกบดานของการช่อฉนหากเราจับกุมพวกเขาไปทั้งหมดหม่อมฉันเกรงว่าผู้ที่มีความสามารถในการทำงานเพื่อต้าหวงจะเหลือน้อยเต็มที แต่เราจะปล่อยปละเลยพวกเขาต่อไปไม่ได้ถูกต้องเราจะปล่อยปละเลยพวกเขาไม่ได้เด็ดขาดนี่คือการปกป้องคุณนางชาวชนเราจะปล่อยปละเลยคุณนางชาวชนไม่ได้เด็ดขาด นี่ไม่ใช่การผ่อนปรนแต่เป็นเรื่องของจังหวะเวลารอจนกว่าคลื่นภัยพิบัตินี้จะผ่านพ้นไปผู้พลัดถิ่นได้รับการจัดสรรที่อยู่และโครงการชลประทานถูกสร้างขึ้นเมื่อนั้นเราจึงจะตรวจสอบบัญชีผู้ที่ควรถูกยึดทรัพย์ก็จะถูกยึดทรัพย์ผู้ที่ควรถูกเนรเทศก็จะถูกเนรเทศจะไม่มีใครรอดพ้นไปได้แม้แต่คนเดียวแต่ในตอนนี้เราต้องให้ขุนนางช่อฉนเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นขุนนางทำงานสักครั้ง แต่ เราจำเป็นต้องช่วยชีวิตผู้คนเราจึงต้องใช้ผู้คนที่สามารถทำให้งานสำเร็จได้แม้ว่าพวกเขาจะมีแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวเราควรช่วยชีวิตผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก่อนแล้วจึงค่อยสานการปกครอง ลินเช่นนั้นเราจะต้องรอไปจนถึงเมื่อใด รอจนกว่าผู้พลัดถิ่นชุดแรกภายใต้โครงการบรรเทาทุกข์ด้วยการทำงานจะเริ่มซ่อมแซมคลองชลประทานรอจนกว่าเรือบรรทุกเสบียงจะมาถึงท่าเรือเจียงโจวรอจนกว่าราษฎรจะได้รับเสบียงอย่างมั่นคงทั่วถึงรอจนกว่าช่วงเวลาวิกฤตจะผ่านพ้นไปเมื่อนั้นเราจะให้ผู้ตรวจการทำการสอบสวนและพวกเขาจะต้องสอบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเราจะจัดการขุนนางที่เกี่ยวข้องกับการช่อฉนและติดสินบนจะไม่สามารถหลบหนีไปได้แม้แต่คนเดียว ดีพูดได้ดีการต่อต้านการชราบำรวมโดยในแท้แล้วเป็นความท้าทายทางประวัติศาสตร์การช่อชนที่เกิดจากการผูกขาดอำนาจความโลภที่ถูกบ่มเพาะจากความอ่อนแอของมนุษย์ช่องโหว่ที่เกิดจากข้อบกพร่องของระบบสิ่งเหล่านี้ล้วนดึงรัดไม่ได้เราต้องค่อยๆจัดการจำเป็นล้างพวกเขาไปทีละคนแต่ในตอนนี้ภัยพิบัติกำลังโหมกระหน่ำดุดไฟและชีวิตของราษฎรก็ควรอยู่บนเส้นได้ช่วยชีวิตผู้คนก่อนแล้วจึงค่อยหาเรื่องการปกครองนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเทแล้ว
ฝ่ายบาดรัฐได้ถูกต้องยิ่งองค์ชายลินก็ทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกลเช่นกันการจับกุมคุณนางชาชนนั้นสำคัญอย่างแน่นอนแต่หากการจับกุมคุณนางชาชนทำให้การบรรเทาภัยพิบัติล่าช้าและผู้ประสบภัยต้องสูญเสียโอกาสในการมีชีวิตอยู่นั้นย่อมเป็นการทำสิ่งที่ผิดลำดับความสำคัญอย่างแท้จริงองค์ชายลินทรงเข้าใจลำดับความสำคัญทรงมีปัญญาอย่างแท้จริงองค์ชายลินทรงมีปัญญาลินเสด็จพ่อตำหนิเจ้าผิดไปก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเจ้าจะพิจารณาสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้งทันทีนี้แม้กระทั่งลึกซึ้งกว่าที่ข้าได้พิจารณาเสียอีกเซียวเฉิน The film was วันนี้ translated and ไม่ใช่พระเชษ narrated ฐาของ by เจ้าที่ N ควรได้ดูจาก Media. เจ้าแต่ในทางกลับกันเจ้าควรได้ดูให้มากขึ้นกว่านี้เจ้าพระเชษฐาของเจ้าเรียนรู้ว่าเขาให้ความสำคัญกับพระสิดรเป็นอันดับแรกได้อย่างไรพระยาข้าเสด็จพ่อลูกเห็นเทียนการกระทำที่ผิวเผินของการลงโทษการชั่วร้ายบังหลวงแต่ลูกไม่สามารถมีพระเชษฐาที่มองทะลุถึงแก่นแท้ของการช่วยชีวิตผู้คนได้ลูกควรเรียนรู้จากพระเชษฐาอย่างแท้จริง ท่านรู้หรือไม่ว่าท่านผิดพลาดตรงไหนท่านไม่เคยแม้แต่จะประสบรสชาติของความอดอยากในขณะที่หม่อมฉันก้าวข้ามศพผู้หิวโหยนับไม่ถ้วนเพื่อเอาชีวิตรอดมาจนถึงตอนนี้มีคุณนางท่านใดมีดีกาอื่นจะเสนออีกหรือไม่ในเมื่อไม่มีดีกาอื่นแล้วเช่นนั้นการประชุมในวันนี้รายงานแคว้นมาป่าทางเหนือได้ระดมทหาร100,000 นายที่ชายแดนเรียกร้องทองคำในมือเหลยจากเราผ้า50,000 พับข้าว300,000 ตันและเมือง2 แห่งในดินแดนทางเหนือพวกเขาจึงจะถอนทัพมิฉะนั้นอะไรมิฉะนั้นพวกเขาจะบุกทำลายชายแดนใต้วงของเราและเดินทัพตรงไปยังเมืองหลวงเจ้าอาจยิ่งนักช่วยโอกาสที่ใต้วงของเราอ่อนแอและพ้นสะดมในยามที่เรากำลังเดือดร้อนพวกเขาคิดว่าใต้วงของเราเป็นที่รังแกง่ายๆอย่างนั้นหรือนี่มันเกิดไปแล้วเพราะซ้ำกรรมซะจริงๆปัญหาภายในยังไม่คลี่คลายและภัยคุกคามภายนอกเข้ามาถึงอีกครั้งตอนนี้เราควรทำอย่างไรดีท้องฟ้ากำลังเปล่าสถานการณ์ภัยพิบัติกำลังโหมกระหน่ำดุจไฟหากเราทำสงครามกับแคว้นหมาป่าในตอนนี้ผลที่ตามมาจะเกินกว่าจะจินตนาการได้คุณน่าทั้งหลายแคว้นหมาป่ากำลังคุมแห่งเรามากเกินไปเราควรจะสู้หรือเจรจาสงบศึกเสด็จพ่อต้องไม่ทรงปณิประนอมเป็นอันขาดแคว้นหมาป่ามีความโลภไม่รู้จักพอหากเรายอมตกลงในครั้งนี้พวกเขาจะต้องเชื่อว่าใต้วงของเราอ่อนแอและถูกรังแกได้ง่ายและในอนาคตพวกเขาจะเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าใต้วงของเราจะประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่ศักดิ์ศรีของชาติจะสูญเสียไปไม่ได้เราควรระดมพลทหารชายแดนทันทีและตอบโต้กลับไปให้พวกมันได้รับรู้ถึงพระบารมีอันยิ่งใหญ่ของใต้วงฝ่าบาทสิ่งที่องค์ชายรองตรัสถูกต้องอย่างยิ่งทหารชายแดนของเราจะไปทั่วแคว้นหมาป่าเล็กๆนั้นได้อย่างไรกระหม่อมขอสาบานว่าจะยอมตายเพื่อประเทศชาติแคว้นหมาป่าเล็กๆนั้นช่างดูถูกเกินไปกระหม่อมก็ยินดีที่จะสู้เพื่อประเทศชาติเช่นกันเจ้าที่เติบโตมาท่ามกลางสามัญชนย่อมมีความเข้าใจในความเป็นอยู่ของผู้คนบ้านแต่เมื่อเป็นเรื่องการทหารและการทูตเจ้ายังไม่ทัดเทียมข้าลินเจ้ามีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรกลยุทธ์ของพระอนุชาของหม่อมฉันดูเหมือนจะรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของประเทศชาติแต่ในความเป็นจริงมันกำลังผลักดันประเทศชาติให้ตกสู่ห่วงเหวแห่งความหายนะที่ไม่อาจแก้ไขได้เราจะต้องไม่ทำสงครามโดยเด็ดขาดหากเราไม่สู้เราจะต้องยอมยกดินแดนและจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามและข้อสงบศึกอย่าอัปยศหรือเราจะไม่สู้ได้อย่างไรเราจะยืนมองเฉยๆให้แคว้นหมาป่าหยุดย่ำแผ่นดินและแม่น้ำของเราและดูหมิ่นศักดิ์ศรีของใต้วงของเราอย่างนั้นหรือเดิมที่กระหม่อมผู้เป็นนายทหารผู้น้อยคิดว่าองค์ชายใหญ่เป็นผู้นำที่กล้าหาญแต่ไม่คาดคิดว่าพระองค์ก็เป็นเพียงแค่คนขี้กลัดที่กลัวสงครามราวกับตัวเสือนี่ช่างนำความอัปยศมาสู่ใต้วงของเราอย่างแท้จริงในที่สุดดูเหมือนว่าเจ้าได้เคยชินกับความสบายข้าเกรงว่าองค์ชายใหญ่เพื่อรักษาความมั่งคั่งและสถานะของตนเองจะไม่สนใจใยดีเกียรติยศของราชวงศ์เลยท่านแม่ทัพทั้งหลายความภักดีและความกล้าหาญของพวกท่านน่ายกย่องเช่นนั้นหม่อมฉันขอถามหากเกิดสงครามขึ้นเสบียงทหารจะมาจากที่ใดจะมาจากเจียงโจวที่เต็มไปด้วยศพผู้หิวโหยเกลื่อนกลาดหรือจะดึงมาจากท้องพระคลังซึ่งจำเป็นต้องใช้ในการซื้อเสบียงและอาหารสัตว์เพื่อบรรเทาทุกภัยพิบัติยิ่งไปกว่านั้นกองทัพม้าเหล็กของแคว้นหมาป่าเคลื่อนที่รวดเร็วดุจสายลมหากพวกเขาหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง
แต่กลับเคลื่อนพลเพื่อรบกวนแนวชายแดนอันยาวเหยียดของเราทำให้กองทัพของเราอ่อนล้าและประสบความสูญเสีย เราควรทำเช่นไร เรื่องนี้แคว้นหมาป่าได้ระดมพลทหารที่ชายแดนแล้วเป็นหนึ่งเจ้ามิตรมาที่คอของเราเช่นนั้นตามความเห็นของท่านเราควรจะยืนดูเฉยๆหรือเมื่อแคว้นหมาป่าหมายเหยียดยามเราถึงหน้าประตูในขณะที่เราทำได้เพียงกล้ำกลืนความอัปยศและอดทนยอมให้พวกเขาเอาไปทุกสิ่งที่เรียกร้องท่านยังมีความกล้าหาญอยู่บ้างหรือไม่ จิตวิญญาณหรือ มันไม่ใช่การแสดงความสามารถชั่วขณะแต่เป็นการรับผิดชอบต่อชีวิตของทหารนับล้าน และราษฎรทั่วแผ่นดิน การเริ่มสงครามในตอนนี้คือสิ่งที่แคว้นหมาป่าปรารถนาอย่างแท้จริง พวกเขากระหายที่จะให้เราต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในและภัยคุกคามภายนอกไปพร้อมกัน ในเวลานั้น เมื่อแนวหน้าตึงเครียดด้วยสงคราม และผู้อพยพในแนวหลังควบคุมไม่ได้ต้าหวงก็จะตกอยู่ในอันตรายอย่างแท้จริง ลินได้ความเห็นของเจ้าควรทำอย่างไรดีเราจะยอมตกลงตามการคอนโทรลของพวกเขาอย่างนั้นหรือ โดยธรรมชาติแล้วเราจะไม่ยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข การกระทำของแคว้นหมาป่าในครั้งนี้โดยพื้นฐานแล้วคือการฉวยโอกาสจากความโชคร้ายของเราและแน่นอนว่าไม่ได้มุ่งหวังที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบกลยุทธ์ของกระหม่อมนี้อยู่ที่การถ่วงเวลาและการข่มขู่ การทวงเวลาและการข่มขู่ ประการแรกการถ่วงเวลาส่งนักโต้วาทีที่มีความสามารถจากราชสำนักของเราไปเจรจาเราต้องแจ้งให้พวกเขาทราบอย่างชัดเจนว่าแม้ว่าต้าหวงจะได้รับความเสียหายหลักฐานของเรายังคงอยู่ครบถ้วนและเรามีความสามารถในการต่อสู้อย่างแน่นอนเรายังสามารถเสนอผ้าไหมผ้าแพรและชาจำนวนเล็กน้อยเพื่อแสดงความปรารถนาดีแต่เราต้องไม่ยอมอ่อนข้อในเรื่องข้อเรียกร้องหลักจงใจชะลอการเจรจาเพื่อให้เราสามารถสร้างเสถียรภาพภายในได้และซื้อเวลา และประเด็นที่สองหลัก ประการที่2คือการข่มขู่สั่งการให้แม่ทัพที่รักษาการทางเหนือแซงทำเป็นเสริมกำลังทหารปักธงจำนวนมากเพิ่มกองไฟสำหรับทำอาหารในเวลากลางคืนและก่อฝุ่นในเวลากลางวันสร้างภาพลวงตาว่ากองทัพใหญ่กำลังเคลื่อนทัพเข้ามายิ่งไปกว่านั้นให้ปล่อยข่าวว่าเราได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรของเราเยลูและวางแผนที่จะโจมตีแคว้นหมาป่าแบบคิมนีทำให้พวกเขามีความหวาดกลัวและวิตกกังวลและไม่กล้าที่จะกระทำการโดยประมาท ยอดเยี่ยมแม้ว่ายุทธศาสตร์ขององค์ชายใหญ่จะไม่ได้กล่าวถึงสงครามอย่างชัดเจนแต่ก็แฝงไว้ด้วยองค์ประกอบของการรบทุกคนแห่งเปลี่ยนจากราบเป็นรุกถูกต้องดีจังเป็นยุทธศาสตร์การเหนียวและยับยั้งที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ลินเจ้าไม่เพียงแต่เข้าใจความทุกข์ยากของราษฎรแต่ยังรู้ลึกซึ้งในกลยุทธ์และยุทธวิธีทางทหารและหลักแห่งความจริงและความว่างเปล่ายุทธศาสตร์ทั้งสองนี้ไม่เพียงแต่รักษาศักดิ์ศรีของชาติไว้ได้แต่ยังหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการซื้อเวลาอันมีค่าเพื่อให้ราชวงศ์ของเรากำจัดภัยคุกคามภายในนี่คือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดอย่างแท้จริงใช่ดูเหมือนว่าองค์ชายใหญ่จะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลกว่าองค์ชายเราฝ่ายบาททรงพระปรีชาสามารถถ้าองค์ชายลินก็ทรงมีกลยุทธ์ลึกซึ้งและมีวิสัยทัศน์กว้างไกลเช่นกันพวกกระหม่อมรู้สึกประทับใจยิ่งนักจงร่างพระราชองค์การทันทีและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ขององค์ชายใหญ่สั่งการให้อัครมหาบดีและเสนาบดีกระทรวงกลาโหมคัดเลือกทูตโดยทันทีและกำหนดแผนการโดยละเอียดสำหรับกิจการทหารทางเหนือให้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ขององค์ชายใหญ่ถ้าองค์ชายลิงทรงพระปรีชาสามารถยิ่งการดำเนินกลยุทธ์ทางการทูตไม่เคยเป็นเรื่องง่ายๆแค่สงครามหรือสันติภาพแต่เป็นการแข่งขันที่ครอบคลุมทั้งด้านความเข้มแข็งของชาติและกลยุทธ์ความกล้าหาญที่ขาดความยั้งคิดจะเป็นอันตรายต่อประเทศชาติเท่านั้นลินเดาช่างเป็นดาวนำโชคของต้าหวงอย่างแท้จริงหลังจากเหตุการณ์นี้มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างต้าหวงของเรากับแคว้นเหลียวก้าวหน้าไปอีกขั้นยิ่งไปกว่านั้นเราเห็นว่าองค์หญิงดูมันจะมีความรู้สึกดีให้เจ้าองค์หญิงยุนจู นางจะสนใจได้อย่างไร คนที่มีความสามารถเพียงแค่นี้เนียบไปเลยเรื่องที่เจ้าทำในการล่าฤดูใบไม้ร่วงเรายังไม่ได้สื่อสารกับเจ้าเลยหากไม่ใช่พอลินจัดการเรื่องนี้ได้อย่างเหมาะสมและช่วยบรรเทาความสัมพันธ์ระหว่างต้าวงของเรากับแคว้นเหลียวตอนนี้เจ้ายังจะนั่งอยู่ที่นี่ได้อีกหรืออย่าสงบเช่นนี้เสด็จพ่อโปรดนับประทุษะลูกไม่ได้ตั้งใจเช่นนั้นอย่างแน่นอนในเวลานั้นไม่ได้ตั้งใจเจ้ารู้หรือไม่ว่าการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจของเจ้าจะนำมาซึ่งผลลัพธ์เช่นไรจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ใดแก่ต้าวงของเราหากแคว้นเหลียวฉีกสนธิสัญญาพันธมิตรเราก็จะไม่มีที่พึ่งพาไม่ต้องพูดถึงแคว้นหมาป่าที่ซุ่มซ่อนอยู่ทางเหนือรัฐดูรอบก็จะลุกขึ้นโจมตีด้วยโปรดอภัยให้ลูกเสด็จพ่อลูกทราบถึงความที่ของตนเจ้าไม่จำเป็นต้องขอโทษท่าเจ้าควรขอบคุณพี่ชายของเจ้า
ขอพระทัยเสด็จพี่สายที่ช่วยน้องไว้ ข้าหวังว่าครั้งนี้จะทำให้เจ้าได้เรียนรู้บทเรียน อย่าได้ทำอีกเพื่อความกล้าหาญชั่วขณะทำให้ต้าหวงทั้งหมดตกอยู่ในอันตราย น้องชายน้อมรับพระบัญชาของท่านลินคราวนี้เจ้าได้สร้างคุณอุปการอันใหญ่หลวงแก่ต้าหวงพูดมาเจ้าต้องการรางวัลแบบใด เสด็จพ่อก่อนหน้านี้พระองค์เคยให้สัญญากับลูกไว้ตราบใดที่ลูกทำได้ดีพระองค์จะมอบอำนาจทางทหารอำนาจบัญชาการทหารขององครักษ์นครหลวง 30,000 นายให้แก่ลูก เสด็จพ่อไม่ใช่เช่นนั้นอย่างแน่นอน เขาเพิ่งกลับเข้าวังเมื่อไม่นานมานี้ อุปนิสัยของเขายังไม่เป็นที่พิสูจน์จะปล่อยให้เขามีกำลังทหารที่สำคัญได้อย่างไร พระยาค่ะเสด็จพ่อพวกเขาคือทหารที่คอยปกป้องความปลอดภัยของเมืองหลวง พระองค์กำลังบอกเป็นในว่าลูกมีความคิดไม่ดี จะถือกำลังทหารชั้นยอด 30,000 นี้ก่อกบฏหรือ น้องชายไม่กล้าลินอำนาจทางทหารไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยหลังจากที่เจ้าคุ้นเคยกับกิจการในราชสำนักแล้วเสด็จพ่อก็จะ เสด็จพ่อ พระองค์กำลังจะผิดคำพูดหรือ ลินข้าแม่รู้ว่าเจ้ามีความสามารถที่ยิ่งใหญ่ แต่กิจการทหารนั้นซับซ้อนทำไมเราไม่ให้เสี่ยวเฉินจัดการไปก่อนชั่วคราวเล่าหรือเจ้าไม่เรียนรู้ไปพร้อมกับเสด็จน้องของเจ้าเล่า เจ้าพูดว่าอะไรนะ สิ่งที่ข้าหามาได้ด้วยความสามารถของตนเอง แต่ผลประโยชน์สุดท้ายกลับตกเป็นของเขาหรือ เสด็จแม่ ความลำเอียงของพระองค์ มันจงแจ้งเกินไปแล้วไม่ใช่หรือ ลินในใจของพ่อแม่จะมีความสำคัญเท่าเทียมกับเสี่ยวเฉิน พอได้แล้ว พระองค์มักจะตรัสว่าเราเหมือนกัน แต่เมื่อข้ากลับเข้าวัง พระองค์กลับหันไปปลอบโยน เขาผู้ที่ได้รับความคับข้องใจเพียงเล็กน้อย เขาเกือบทำให้ข้าต้องตาย แต่พระองค์ก็ยังพูดเข้าข้างเขา บัดนี้ข้าได้พิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถของตนเองแล้ว แต่พระองค์ก็ยังเชื่อว่าเสี่ยวเฉินสมควรได้รับอำนาจทางทหารมากกว่า เสด็จแม่ข้าจะต้องทำอย่างไรกันแน่ เพื่อที่จะได้เป็นบุตรที่ดีในใจของพระองค์ หรือพระองค์กำลังจะตรัสว่า ตั้งแต่ต้นจนจบ The film ข้า was เป็นเพียงคนนอกเท่านั้น translated and narrated by M Media. ลินพ่อแม่ผิดไปแล้ว ลินของแม่ ก่อนหน้านี้ เป็นพ่อแม่เองจริงๆ ที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของเจ้า หยุดแค่นี้ การเสแสร้งทำเป็นน่าสงสารเพื่อเรียกร้องความเห็นใจ ใครบ้างที่ไม่รู้ว่าจะต้องการใช้เหตุการณ์นี้เพื่อเรียกร้องอำนาจทางทหาร ดูสิ เสด็จแม่กำลังช่วยเขา แม้แต่น้องสาวของข้าเอง ก็ปกป้องเขาไปเสียทุกที่ ข้าผิดหรือ ญาติเพียงคนเดียวของพระองค์ คือเสี่ยวเฉิน ในขณะที่ข้าเป็นเพียงคนนอก เจ้ายังคงเสแสร้งอยู่ เงียบลินไม่ใช่ว่าเสด็จพ่อไม่อยากมอบอำนาจทางทหารให้เจ้าเพียงแต่ว่าอำนาจทางทหารนี้หนักอึ้งเกินไป และเจ้ายังไม่สามารถรับมือได้ เสด็จพ่อ ลูกรู้ว่าความสามารถของลูกยังตื้นเขิน แต่เพราะลูกดิ้นรนออกมาจากโคลนตม ลูกจึงเข้าใจถึงน้ำหนักของอำนาจมากยิ่งกว่า ลูกต่อสู้ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เพราะลูกไม่ต้องการให้อำนาจทางทหารของต้าหวงตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ขาดสายเลือดราชวงศ์อย่างสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้นบุคคลผู้นี้ ยังเป็นศัตรูที่เคยพ่ายแพ้ต่อลูก หากพระองค์ยังคงยืนกรานที่จะแสดงความลำเอียง เช่นนั้นลูกก็จะขอลาจากไปทันที แม้ว่าเซียวเฉินจะเติบโตมาข้างกายเรา เขาก็มีเพียงความเย่อหยิ่งขององค์ชายเท่านั้น ขาดความเข้มแข็งในการรับผิดชอบ แต่ลินแตกต่างออกไป เขาไต่เต้าขึ้นมาจากเบื้องหลังเข้าใจความอดทนและกล้าที่จะมุ่งมั่น แม้แต่กลยุทธ์การถอยเพื่อรุกคืบนี้ เขาพลาดคลึงอย่างยิ่งกับตัวข้าในตอนนั้น เมื่อครั้งที่ข้าพิชิตแผ่นดินนี้อาณาจักรนี้ท้ายที่สุดแล้วจะต้องถูกมอบให้กับผู้ที่สามารถแบกรับภาระได้ลินเสด็จพ่อผิดไปแล้วข้าทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ในอดีตและตอนนี้ข้าก็ต้องทำให้เจ้าอดทนต่อความขับข้องใจว่าเราจงยอมรับมันเรามอบอำนาจทางทหารนี้ให้แก่เจ้าแต่เจ้าต้องจำไว้การถือครองอำนาจทางทหารเจ้าจะต้องแบกรับความรับผิดชอบอย่างแน่นอนอย่าได้ทำให้ความไว้วางใจของเราต้องผิดหวัง
ขอพระทัยเสด็จพ่อลูกจะไม่ทำให้เสด็จพ่อผิดหวังอย่างแน่นอน เสด็จพ่อ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกการตัดสินใจของเราถือเป็นที่สิ้นสุดวันนี้ทุกคนได้ลาแล้วกลับไปพักผ่อนแต่เนิ่น ขอถวายบังคมลาเสด็จพ่อ ๆเสด็จน้องชายขอแสดงความยินดีเสด็จพี่ชาย เสี่ยวเฉินเสี่ยวเฉิน การแสดงนั้นช่างเหนื่อยล้าจริงๆอย่างไรก็ตามในเมื่อเสด็จพ่อยินดีที่จะมอบอำนาจทางทหารที่สำคัญเช่นนี้ให้แก่ข้าคาดว่าในไม่ช้าพระองค์จะประกาศว่าตำแหน่งองค์รัชทายาทจะถูกส่งมอบให้แก่ข้า หยุดก่อน วันนี้เจ้าต่อหน้าสาธารณชนดูหมิ่นเสี่ยวเฉินบอกข้ามา นั่นเป็นความตั้งใจหรือไม่ ข้าตั้งใจทำ เจ้า ข้าเพียงแค่ตอบแทนตาต่อตาเท่านั้นแล้วอย่างไรเล่ามีเพียงเจ้าเท่านั้นหรือที่ได้รับอนุญาตให้ดูหมิ่นข้าแต่ข้ากลับถูกห้ามไม่ให้โต้ตอบหรือ เจ้าจำเป็นต้องปฏิบัติต่อเสี่ยวเฉินเช่นนั้นหรือเขาช่างไร้เดียงสาและใจดี เหตุใดเจ้าจึงรังแกเขาถึงเพียงนี้ ไร้เดียงสาและใจดีหรือเพื่อเห็นแก่ความเป็นพี่น้องของเราข้าจึงบอกเรื่องนี้แก่ท่านจงอยู่ให้ห่างจากเสี่ยวเฉินสิ่งที่ท่านเห็นไม่จำเป็นต้องเป็นความจริงเสมอไป เจ้ากล้าที่จะสร้างความแตกแยกระหว่างข้ากับเสี่ยวเฉินหรือ เจ้าช่างน่ารังเกียจ ในเมื่อเสด็จพี่หญิงไม่ประสงค์จะรับฟังก็ถือเสียว่าข้าไม่เคยพูด หยุดก่อน เจ้ายังไม่ได้อธิบายตัวเองให้ชัดเจน ข้าจะพูดอะไรได้อีกข้าเพียงต้องการบอกท่านว่า การลำเอียงในวันนี้ จะกลายเป็นความอัปยศในภายหน้า ไปคัดเลือกนางกำนัน20 คนที่มีพื้นเพบริสุทธิ์และมีรูปลักษณ์ที่เหมาะสมแบ่งพวกเขาออกเป็น2กลุ่มละ10 คนส่งพวกเขาแยกกันไปยังหลินและห้องบรรทมของเสี่ยวเฉินฝ่าบาทพระองค์ทรงวางแผนที่จะทำนางสนมให้กับ2 องค์ชายหรือพะยะค่ะเราจำเป็นต้องเตรียมการตามกฎการแต่งตั้งอย่าไปทางการหรือไม่พะยะค่ะเตรียมการหรือไม่จำเป็นส่งพวกเขาไปถ่ายใจข้ออ้างของการดูแลกิจวัตรประจำวันและการติดตามการศึกษาของพวกเขาจำไว้สั่งให้นางกำนันยึดมั่นในหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัดและในขณะเดียวกันให้สอดส่องการกระทำของ2 องค์ชายรายงานกลับมาอย่างเราได้ตลอดเวลาห้ามมีความผิดพลาดแม้แต่น้อยกระหม่อมเข้าใจแล้วพะยะค่ะจำไว้ The film was เรื่องนี้จะต้องจัดการอย่างเป็นธรรมชาติ and narrated by M Media. อย่าให้พวกเขารู้ตัวว่าเรากำลังจงใจทดสอบพวกเขากระหม่อมเข้าใจแล้วพะยะค่ะตำแหน่งรัชทายาทไม่อาจยอมให้มีความผิดพลาดได้ องค์ชาย พวกกระหม่อมได้รับพระบัญชาจากฝ่าพระบาท ให้มาปรนนิบัติองค์ชายในกิจวัตรประจำวัน และติดตามพระองค์ในการศึกษา เสด็จพ่อกำลังทรงพยายามที่จะทดสอบลูกอีกครั้งหรือ พระราชองค์การของเสด็จพ่อลูกทราบเรื่องนั้นแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องปรนนิบัติข้าอย่างใกล้ชิดจงไปพักอาศัยอยู่ที่เรือนข้างทำความสะอาดเรือนทุกวันและจัดห้องหนังสือให้เป็นระเบียบเพียงเท่านั้นหากไม่ได้รับการเรียกตัวเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องมาคารวะ พะยะค่ะ องค์ชาย บอกเรามาสิเดือนที่ผ่านมานี้การจัดการนางกำนันของ2 องค์ชายเป็นอย่างไรบ้างทูลฝ่าบาทองค์ชายหลินจัดนางกำนันให้อยู่ในเรือนข้างนอกเหนือจากการสั่งงานประจำวันให้ทำความสะอาดและจัดระเบียบห้องหนังสือแล้วพระองค์ไม่เคยมีความใกล้ชิดกับนางกำนันเลยและนางกำนัน10 คนนี้ล้วนปลอดภัยดีโดยสมบูรณ์องค์ชายเฉินจัดนางกำนันให้อยู่ในห้องบรรทมของพระองค์มีการสำรวจสำราญยามค่ำคืนตอนนี้นางกำนันทั้ง10 คนเป็นไม่ใช่หญิงพรหมจารีอีกต่อไปเสด็จพ่อลูกเพียงแต่รู้สึกว่านางกำนันเหล่านั้นโดดเดี่ยวและน่าสงสารและอยากจะดูแลพวกนางให้ดียิ่งขึ้นไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดมารยาทการดูแลนางกำนันเจ้าไม่สามารถควบคุมความปรารถนาของตนเองได้ด้วยซ้ำแล้วเจ้าจะควบคุมสิ่งยั่วยวนที่เจ้าจะต้องเผชิญในอนาคตได้อย่างไรการกระทำของฮ่องเต้จะต้องหลีกเลี่ยงคำว่าลุ่มหลงอย่างเคร่งครัดหากวันหนึ่งจะได้ครองอาณาจักรไว้ในมือแต่เพราะความปรารถนาส่วนตัวที่เห็นแก่ตัวเจ้ากลับละเลยกิจการของรัฐเจ้าจะคู่ควรได้อย่างไรกับประชาชนแห่งต้าวง
เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าทำไมเราถึงสั่งให้เจ้าไปตำหนักที่ตำหนักจิงเชียนลูกยอมรับความผิดของตนลินทำไมเจ้าถึงไม่แต่ต้องนางกับนางเหล่านั้น กราบทูลเสด็จพ่อ ลูกเชื่อว่า การศึกษาราชกิจและการปกครองนั้นสำคัญกว่า ลูกไม่ปรารถนาที่จะทำให้เรื่องสำคัญต้องล่าช้าเพราะความผูกพันทางอารมณ์ เจ้าควรเรียนรู้จากประเทศไทยของเจ้าให้ดีเมื่อเผชิญหน้ากับความงามการที่สามารถรักษาความซื่อสัตย์ของตนเองไว้ได้และแยกแยะได้ว่าสิ่งใดสำคัญสิ่งใดไม่สำคัญการควบคุมตนเองเช่นนี้คือกิริยาที่แท้จริงขององค์รัชทายาทการทดสอบในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาเพื่อลงโทษเจ้าแต่เพื่อให้เจ้าเข้าใจว่าในฐานะองค์ชายสิ่งที่อยู่บนบ่าของพวกเจ้าคืออนาคตของเจ้าหากเจ้าไม่สามารถทนทานต่อสิ่งยั่วยุเล็กน้อยนี้ได้เขาจะแบกรับภาระของชาติบ้านเมืองนี้ได้อย่างไรอุปนิสัยของกลยุทธ์และความกล้าหาญล้วนเพียงพอที่จะแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ถึงเวลาแล้วที่จะสถาปนาเขาเป็นองค์รัชทายาทดีมากพวกเจ้าทุกคนจงกลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้ที่ห้องสวัสดิ์สอนเรามีเรื่องจะประกาศเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เมื่อเร็วๆนี้เราได้จัดระเบียบต้นฉบับเก่าๆและรู้สึกสะเทือนใจไม่น้อยวันนี้พวกเจ้าทั้งสองจงนึกคนละหนึ่งบทกลอนหรือตรงจากต้นฉบับเหล่านั้นและอธิบายความหมายที่แท้จริงของมันเพื่อให้เราได้รับรู้ว่าในใจของพวกเจ้ามีอะไรและอะไรที่อยู่ในความคิดของพวกเจ้าเสด็จพ่อลูกจินชอบบทกวีของฟาบาทในการเสด็จประพาสเจียงนานเมื่อปีที่แล้วมากที่สุดบทที่ส่งพระราชนิพนธ์ไว้ว่าเรือล่องแต่บนทะเลมรกตผู้คนล่องลอยอยู่ในภาพวาดบทนี้ช่างยอดเยี่ยมมันเรียบง่ายและน่ารื่นรมย์แนวคิดทางศิลปงามแม้แต่พ่อค้าแม่ขายและแรงงานทั่วไปในตลาดและเด็กๆที่ขายรูปผ่านน้ำตาลก็สามารถเข้าใจและร้องทำได้มีแสดงให้เห็นว่าในพระทัยของเสด็จพ่อประชาชนทั่วไปอยู่ในนั้นเสมอนี่คือการแบ่งปันความสุขกับประชาชนอย่างแท้จริงและติดดิน สิ่งที่เสี่ยวเฉินกล่าวมานั้นถูกต้องที่สุดแล้วพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาทเจ้าได้ยินหรือไม่นี่คือมุมมองของเสี่ยวเฉินบางสิ่งบางอย่างย่อมแตกต่างกันโดยธรรมชาติราวกับฟ้ากับดินลินแล้วเจ้าล่ะ กราบทูลเสด็จพ่อ สิ่งที่ลูกจำได้คือโครงยาวที่เสด็จพ่อทรงประพันธ์ขณะเสด็จขึ้นด่านเยียนเหมินในการเสด็จประพาสทางเหนือเมื่อ2 ปีก่อนรำลึกถึงกษัตริย์และขุนนางในยุคอดีตล้วนมีความมุ่งมั่นที่จะคลี่คลายความทุกข์โศกของโลกอนิจจาความรุ่งเรืองของฉินและฮั่นคุณงามความดีและความผิดพลาดปะปนกันความรุ่งโรจน์ของทั้งความมั่งคั่งของซ่งการขึ้นลงนั้นยากที่จะหยุดยั้งม้าเหล็กและแม่น้ำน้ำแข็งสติปัญญาแผนการและการช่วงชิงอำนาจในที่สุดก็กลายเป็นขวัญอันอ้างว้างปกคลุมเนินดินโบราณในยุคปัจจุบันนี้เราต้องสืบทอดอดีตและนำพาอนาคตประพันธ์ฤดูใบไม้ร่วงครั้งใหม่เสด็จพ่อโครงบทนี้ไม่ได้เป็นการโอ้อวดความสำเร็จส่วนตัวแต่เป็นการใช้มุมมองของจักรพรรดิปลอบประชนเพื่อมองเห็นคุณงามความดีของพวกเขาและยังมองเห็นความผิดพลาดของพวกเขาด้วยนี่คือความกระจ่างแจ้งที่หาได้ยากสำหรับผู้ปกครองและการสำรวจตนเองด้วยเหตุนี้ลูกเชื่อว่าขอบเขตที่แท้จริงในกรมของเสด็จพ่อไม่ใช่การพรรณนาถึงทิวทัศน์อันงดงามตระการตาหรือการรำลึกถึงความเข้มแข็งในอดีตหากแต่เป็นความรู้สึกถึงความรับผิดชอบในการสืบทอดอดีตและนำพาอนาคตเป็นความตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งถึงคำเตือนที่ว่าการขึ้นลงนั้นยากที่จะหยุดยั้งและเป็นความพยายามอย่างอุตสาหะเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดฤดูใบไม้ร่วงครั้งใหม่ที่มั่นคงแก่ไพร่ฟ้าใต้ล่าความงามของบทกวีอยู่ที่วาทศิลป์แต่จิตวิญญาณ The ของมัน film was อยู่ที่สวัสดิภาพของประชาชน translated และขอบเขต and อันกว้างไกล narrated by M Media ลินเจ้าสามารถเข้าใจความทุกข์ยากของประชาชนจากบทกวีเพียงบทเดียวและเจ้ายังเข้าใจความปรารถนาของเราที่ต้องการให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขความเข้าใจนี้นี่มีค่ามากกว่าการอ่านตำราเป็นร้อยม้วนมันล้ำค่าอย่างแท้จริงเสี่ยวเฉินเจ้าได้ยินหรือไม่การท่องบทกวีต้องมองเห็นแก่นแท้และจิตใจเจ้าเห็นเพียงการล่องลอยอยู่ในภาพวาดแต่เจ้าลืมไปว่าจริงโจ้พบประสบภัยแล้งอย่างรุนแรงเราเพียงหวังว่าประชาชนจะกลับมาสงบสุขในไม่ช้าเจ้าไม่ตั้งใจศึกษาเราเรียนและเมื่อไอ้บทกวีเจ้าก็มองเพียงแค่ที่เพลินเจ้าจะเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนได้อย่างไรและเข้าใจหลักฐานของรัฐได้อย่างไร
ตำแหน่งองค์รัชทายาทวางเว้นมานานแล้วและลินสามารถมองเห็นความมุ่งมั่นจากบทกวีใส่ใจอย่างมากแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อเราและยังสามารถเข้าใจความทุกข์ยากของประชาชนได้ดียิ่งกว่าพรสวรรค์สติปัญญาอุปนิสัยและวิสัยทัศน์ของเขาผู้ควรกับภาระอันยิ่งใหญ่นี้ เสด็จพ่อ ตำแหน่งรัชทายาทมีความสำคัญเพียงใด ท่านจะอาศัยเพียงแค่บทกวี2-3 บรรทัด เพื่อทำการตัดสินใจได้อย่างไร เสี่ยวเซินด้อยกว่าเสี่ยวลินได้อย่างไร ท่านจะลำเอียงถึงเพียงนี้ไม่ได้ ถูกต้องแล้วพระยะค่ะฝ่าบาท ตำแหน่งองค์รัชทายาทคือรากฐานของประเทศชาติ ไม่ควรจัดการอย่างสะเพร่าเช่นนี้ ฝ่าบาทโปรดทรงพิจารณาใหม่ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเสี่ยวเฉินได้ศึกษาเล่าเรียนกับท่านราชครูมาหลายปี และมีความก้าวหน้าอย่างมาก ไม่ใช่ว่าเราลำเอียงลินไม่ว่าจะเป็นการหารือในราชสำนักหรือการล่าสัตว์ในฤดูใบไม้รวมเราได้เห็นทั้งหมดแล้วการตัดสินใจของเราถือเป็นที่สิ้นสุดไม่จำเป็นต้องมีการหารือเพิ่มเติมเสด็จแม่เสด็จพ่อตรัสได้ถูกต้องที่สุดโปรดอย่าสมคริวสวยชาศักดิ์จิตก่อนเพื่อให้ประสบผลพลายเสี่ยวเฉินแม้ว่าในแง่ของวิสัยทัศน์และขอบเขตเจ้าจะได้กว่าประเทศของเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าเป็นคนมีจิตใจดีแม้ว่าพี่ชายของเจ้าจะได้เป็นองค์รัชทายาทเราก็จะไม่ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไม่ยุติธรรมพะยะค่ะลูกเข้าใจแล้วเสด็จพ่อทรงดีต่อลูกที่สุดเช่นนั้นมะรืนนี้เราจะจัดพิธีสถาปนาเพื่อสถาปนาองค์ชายใหญ่เซี่ยวหลินเป็น ฝ่าบาท เสด็จพ่อ ฝ่าบาททรงเป็นอะไรไปพะยะค่ะ ตำแหน่งของรัชทายาทนี้ย่อมต้องเป็นของข้าจะเป็นข้าของมันได้อย่างไรไอ้สารเลวไรข้าที่ข้าออกมาจากสลัมมานั่งอยู่บนตำแหน่งนี้ได้เจ้าพูดว่าอะไรนะ เสี่ยวเฉินเจ้ากล้าพูดกับเสด็จพ่อ เช่นนั้นได้อย่างไร รีบขอโทษเสด็จพ่อเดี๋ยวนี้ ใส่หัวไปเจ้าวางยาพิษเราจริงๆหากเจ้ายอมตั้งข้าเป็นองค์รัชทายาทแต่ด้วยดีเรื่องก็คงไม่บานปลายถึงทีนี้เจ้าก็จะได้ใช้ชีวิตบานปลายอย่างสงบสุขแต่ใครใช้ให้เจ้าเป็นผู้ปกครองที่ไร้ความสามารถกับเราผมตั้งแต่เยาว์วัยในวังหลวงได้รำเป็นยาขยันขันแข็งมาหลายปีพิเศษสงครามราชกิจเล่มไหนที่ข้ายังไม่ได้อ่านข้าจะได้กว่าไอ้สารเลวร้ายข้านั้นได้อย่างไรเจ้าแค่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าใครคือผู้มีความสามารถที่แท้จริงลูกสยศ เสี่ยวเฉินเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ เจ้ากล้าดูหมิ่นฝ่าบาท และวางยาพิษฝ่าบาทอย่างนั้นหรือ นี่คืออาชญากรรมกบฏ มีโทษถึงขั้นประหารชีวิตคนในตระกูล39 ชั่วรุ่น เสี่ยวเฉิน กบฏหรือประหารก้าวชั่วโคตรของข้าอย่างนั้นห The รือ film was เมื่อข้าขึ้นครองราชย์ translated ดาววง and ทั้งหมดก็จะตก narrated เป็นของ by ข้า M Media. ยังจะเป็นข้าของเจ้าคนแก่ผู้นี้ที่จะมาตัดสินข้าได้อีกหรือเจ้าเสด็จพ่อเจ้าบังคับข้าเองเดิมที่หากเจ้ายอมมอบตำแหน่งองค์รัชทายาทให้ข้าแต่ดูดีข้าก็จะยอมให้เจ้าใช้ชีวิตบรรปลายอย่างสงบสุขแต่เจ้ากลับยิ้มกรานที่จะเข้าข้างไอ้สารเลวไร้ค่านั้นเช่นนั้นก็อย่ามาโทษข้าที่ต้องเห็นโหด เสี่ยวเฉิน เจ้าเชื่ออย่างแท้จริงหรือว่า เสด็จพ่อทรงลำเอียง ที่พระองค์ทรงตัดสินพระทัยเลือกตำแหน่งองค์รัชทายาทที่สำคัญเช่นนี้ จะเป็นอะไรไปได้อีก เป็นไปได้หรือไม่ว่า มันไม่ใช่เพราะความสามารถของเจ้าขาดไป เจ้าลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในราชสำนักไปแล้วหรือ สิ่งที่ขุนนางพูดกับเจ้า เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าในการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงครั้งนี้ ผู้ปกครองแคว้นเหลียวประเมินเจ้าไว้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงการทูต วิสัยทัศน์หรือขอบเขต เจ้าเทียบข้าไม่ได้เลย ข้าได้รำไปในบังหลวงมาตั้งแต่เยาว์วัยข้าอาจทำได้มากกว่าเจ้าเป็นร้อยเท่า เจ้าจะมาเทียบกับข้าได้อย่างไรจังคือข้าไม่จำเป็นต้องโต้เถียงกับเจ้า ในเมื่อผลลัพธ์ได้ถูกตัดสินแล้ว เจ้าก็ทำได้เพียงเป็นนักโทษ
ทหารเซียวเฉินเจ้ากำลังทำอะไรเจ้าคิดจะข้อขบฏหรือเสด็จพ่อผมจะมาตระหนักได้ตอนนี้เองหรือท่านนายพลเนียนถูกฆ่าสู้ตัวมานานแล้วทหารองค์คับหลวงแห่งเมืองหลวงตอนนี้ทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของข้าวันนี้ข้าจะยึดบัลลังก์นี้และเสด็จพี่ที่รักของข้าสุดท้ายแล้วท่านก็ยังคงเอาชนะข้าไม่ได้ เสี่ยวเฉินตื่นได้แล้ว เจ้าไม่สามารถทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อไปได้ หยุดพูดจาไร้สาระกับข้าได้แล้วท่านนายพลเนียนจับกุมคนเหล่านี้ทั้งหมดและปราบปรามพวกมันให้ข้าผู้ใดกล้าขัดขืนข้าได้ทันทีโดยไม่ต้องประนีเจ้ากำลังทำอะไรคนทรยศเจ้าสมคิดกับตุ้มอำนาจวางแผนก่อกบฏอย่าลับๆหลักฐานชัดเจนองค์รัชทายาทมีพระบัญชาให้ข้ามารออยู่ที่นี่นานแล้วอะไรนั่นอะไรกันฟ้าบาทนี่คือยาถอนพิษเจ้าทรยศข้าเจ้าเนียนอย่าลืมเมื่อคืนเจ้าข้าลงจากผู้นี้จงรับภักดีต่อรักฐานของเจ้าวงนั่นคือฝ่าบาทและการสืบทอดที่ถูกต้องตามกฎหมายข้าจะสมคบคิดกับกบฏและคนทรยศเช่นเจ้าได้อย่างไรและจำปักอยู่ในความถมองค์รัชทายาทสมรู้แผนการของเจ้ามานานแล้วทหารทั้งหลายจงฟังคำสั่งข้าจับกุมคนทรยศเซียวเฉินอย่าเข้ามาใกล้พวกเจ้าทุกคนไทยไปไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่านาง เสี่ยวเฉินเจ้าบ้าไปแล้ว ปล่อยข้า ถ้าเชตบิกินีท่านรักข้ามากที่สุดไม่ใช่หรือเช่นนั้นก็ช่วยข้าเป็นครั้งสุดท้ายสัตว์ร้ายบอยลิงอีเดียวนี้เตรียมมาเรียวและไปออกจากเมืองให้ข้าปล่อยข้าไปไม่เช่นนั้นข้าจะตายไปพร้อมกับนาง จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยหรือ เสด็จพี่หญิงปฏิบัติต่อเจ้าค่อนข้างดี แล้วยังไรเล่านางก็เป็นได้แค่เบี้ยหมากของข้าในการขึ้นครองบัลลังก์ เจ้าพูดว่าอะไรนะ ถ้าเชตบิกินีไม่ใช่แค่ท่านเท่านั้นห้องเฮาและผู้ปกครองที่ไร้ความสามารถผู้นี้ก็เป็นได้แค่เครื่องมือที่ข้าจะประโยชน์ท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันจะมาพูดถึงความรักใคร่ในครอบครัวได้อย่างไร เซียวเฉิน การจับคนที่ห่วงใยเจ้าอย่างแท้จริงเป็นตัวประกัน นี่คือไพ่ตายของเจ้าสินะ น่าสมเพช เจ้าผู้ปากสักถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าที่มาแย่งตำแหน่งองค์รัชทายาทของข้าไปข้าจะตกต่ำถึงสภาพนี้ได้อย่างไรเช่นนั้นก็มาตายไปด้วยกันซะฟ้าบาทคนทยศเซียวเฉินถูกจับกุมแล้วควรจัดการกับเขาอย่างไรขังเขาไว้ในคุกหลวงเฝ้าอย่างเข้มงวดเราการตัดสินโทษข้าไม่ยอมรับทำไมไอ้สารเลวร้ายข้านั้นถึงได้ดีกว่าข้าอาณาจักรนี้ยอมต้องเป็นของข้า The film was translated Paddle and by. narrated by M Media. หลินรีบตามหมอหลวงมาเร็วเข้า เดี๋ยวก่อนเซียวหลินเจ้ายังไม่ได้อธิบายให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ลูกได้หลอกลวงเสด็จพ่อทำให้เสด็จพ่อตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง ลูกสมควรตาย อย่างไรก็ตามหากไม่ใช่แผนการนี้ เราก็ไม่สามารถทำให้ความทะเยอทะยานดุจหมาป่าของเสี่ยวเฉินปรากฏชัดเจนได้ ลูก ยินดีรับโทษทันทั้งหมด เจ้ารู้หรือไม่ว่าเราเมื่อดื่มชาที่มีพิษถ้วยนี้เจ้ามีความรู้สึกอย่างไรในใจเราไม่ได้ตาบอดการติดต่อของเจ้ากับแม่ทัพเนียนเมื่อเร็วๆนี้เราสังเกตเห็นมานานแล้วเพียงแต่ไม่เคยคาดคิดว่าเจ้าจะกล้าใช้ชีวิตของเราเป็นเดิมพัน ลูกไม่กล้าเสี่ยงชีวิตของเสด็จพ่อ ชีวิต ยาถอนพิษได้ถูกเตรียมไว้ตั้งนานแล้ว หมอหลวงกำลังรออยู่ด้านนอกท้องพระโรงแล้ว เพียงแต่ว่าลูกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้แผนการนี้ เพื่อเปิดโปงความทะเยอทะยานของเสี่ยวเฉินให้หมดสิ้น ไม่มีทางเลือกจริงๆ เจ้ารู้หรือไม่ว่าหากมีความผิดพลาดแม้แต่น้อยทุกสิ่งก็จะสูญสิ้นไปตลอดกาล ฝ่าบาท หลินไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังพระองค์ เพียงแต่เขาไม่ต้องการให้ข่าวรั่วไหล และทำให้แผนการของเสี่ยวเฉินล้มเหลวเร็วเกินไป หากเขาไม่ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้า วันนี้พระองค์คงต้องประสบกับการวางยาพิษจากลูกทรยศผู้นั้นแล้วพะยะค่ะ เขาทำเช่นนี้เพื่อจักรวรรดิต้าหวง เพื่อราชวงศ์เสด็จพ่อ ลูกขอร้องให้ท่านอภัยให้เสี่ยวหลิน
เขาถูกบังคับให้ทำเช่นนั้นด้วย ไม่จำเป็นต้อง เสด็จพ่อ ลูกจะรับผลกรรมที่ลูกได้กระทำเอง พี่ขอโทษนะเสี่ยวลิน ก่อนหน้านี้พี่ตาบอดที่ถูกหลอกด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่เสแสร้งของเสี่ยวเฉิน พี่ถูกหลอกลวง และพี่ก็คอยช่วยเขาในการรังแกเจ้า แต่ในวันนี้เจ้าเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพี่ พี่รู้ว่าพี่ผิดไปแล้ว ให้โอกาสพระเชษฐกินีของเจ้าได้ไถ่โทษได้หรือไม่ลินพ่อแม่ก็เคยทำผิดพลาดมาก่อนพ่อแม่เพียงแต่คิดว่า เสี่ยวเฉินถูกเลี้ยงดูอยู่ข้างกายแม่มาตั้งแต่เด็ก และแม่ก็โปรดปรานเขาในทุกทาง แม่ไม่เคยคิดเลย แต่มันทำให้เจ้าต้องลำบาก เจ้าสองคนนี้บรุงกันนังแกเรา ลูกสาวไม่กล้า หม่อมซันขอวิงวอนเสด็จพ่อโปรดพิจารณาว่าเสี่ยวหลินได้สร้างคุณงามความดีในการปกป้องฝ่าบาท และยังช่วยชีวิตลูกสาวของท่านไว้ด้วย ท่านจะเมตตาอภัยให้เขาได้หรือไม่สำหรับความผิดฐานหลอกลวงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นี้ การลงโทษทั้งหมดลูกสาวผู้นี้เต็มใจรับไว้แทนเขา ฝ่าบาทพะยะค่ะ แม้ว่าวิธีการของดินจะรุนแรง แต่เขาก็ยังคงรักษาจักรวรรดิไว้ได้ หากพระองค์ตั้งใจจะลงโทษเขาจริงๆกระหม่อมผู้นี้ ก็มีความผิดฐานอบรมสั่งสอนไม่ดีพอด้วย หากจำเป็นต้องมีการลงโทษโปรดลงโทษกระหม่อมผู้นี้แทนเถิด ว่าเราพูดเมื่อไหร่ว่าเราจะทำยังไงเราไม่ได้ทำในเจ้าที่วางแผนก่อนเราทำในเจ้าที่ไม่บอกเราเจ้ารู้หรือไม่เมื่อคู่หัวใจของเราจะปวดทิ้งใดเมื่อเห็นฝ่ามือของเจ้าถูกแทงลูกแก่ของเราเจ้าแบกรับภาระไว้บนบ่าของเจ้าเองเสมอเจ้าจะพึ่งพาเราให้มากกว่านี้ไม่ได้หรือ เสด็จพ่อ เจ้าสามารถปวดจับความที่เยอะทะยานของเซียวจะลุ่มหน้าได้และยังวางกับดักถึงตายเพื่อแก้ไขมันเจ้ายังสามารถรับผิดชอบด้วยตนเองเหนือกว่าเราในวัยเยาว์ซีแม้ว่าเราจะเจ็บปวดเล็กน้อยเราก็ได้เห็นอย่างชัดเจนใบหน้าที่แท้จริงของลูกชายทั้งสองคนของเราและได้เห็นความหวังในอนาคตของตาวงความเจ็บปวดนี้คุ้มค่าแล้ว ลูกในที่สุดก็หลอกลวงเสด็จพ่อ ลูกยินดีน้อมรับโทษตามกฎหมาย และรอรับการลงโทษจากเสด็จพ่อ หยุดพูดไร้สาระลุกขึ้นเดี๋ยวเข้า The film was ให้หมอลงรักษาบาดแผล translated ของเจ้า and narrated by M Media. มือของเจ้าข้างนี้จะต้องรักษาไว้เพื่ออนาคตเพื่อช่วยเราบริหารอาณาจักรเราไม่อาจปล่อยให้มีความเสียหายถาวรได้ ขอพระทัยเสด็จพ่อสำหรับความเข้าใจของพระองค์ ลูกจะไม่ทำให้เสด็จพ่อผิดหวังในความไว้วางใจในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน คุ้มครองราษฎรแห่งต้าหวง และพิทักษ์ค่ายทหารของราชวงศ์ ดีในเมื่อเจ้ามีความตั้งใจเช่นนี้ก็ให้เลือกวันมงคลเราจะประกาศให้โลกรับรู้และจัดพิธีใหญ่สำหรับองค์รัชทายาทให้ต้าหวงทั้งหมดได้รับรู้ว่าเราได้เลือกทายาทที่คู่ควรแล้วพระราชองค์การมาถึงแล้วด้วยพระบัญชาแห่งสวรรค์องค์จักรพรรดิทรงมีพระราชองค์การองค์ชายเซียวหลินทรงยึดมั่นในตาหุ่มไว้ในพระทัยทรงมีพระปริชญาและวิสัยทัศน์อลึกซึ้งทรงทำให้ความเป็นพันธมิตรมั่นคงระหว่างการล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วงทรงรักษาความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในราชสำนักและยิ่งไปกว่านั้นทรงสามารถรักษาธรรมชาติที่แท้จริงของพระองค์ไว้ได้ทรงยับยั้งความปรารถนาส่วนตัวทรงมีคุณธรรมของทายาทผู้สืบทอดจึงขอพระราชทานตำแหน่งองค์รัชทายาทแห่งตำหนักบุรพาจะมีการเลือกวันมงคลเพื่อให้พระองค์ดูแลราชการแผ่นดินจงเคารพตามนี้ข้าพเจ้าเหล่าข้าราชบริพารขอถวายความเคารพต่อองค์รัชทายาทองค์รัชทายาททรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญยิ่งยืนนานลินหลังจากพิธีเสร็จสิ้นกลับไปยังตำหนักบุรพาองค์ยิงยุนโจข้ารอเจ้ามานานแล้วนะข้าขออภัยที่ทำให้เจ้าหญิงต้องรอ ทำไมหรือ เจ้ากลัวว่าข้าผู้เป็นรัชทายาทที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งจะจู่โจมกลายเป็นศัตรูและปฏิเสธเจ้าหรือ บัดนี้องค์ชายมีสถานะสูงสักแล้ว เหตุใดจึงยังประพฤติตนไม่เหมาะสมเช่นนี้ ข้าได้ทำตามสัญญาที่ลานล่าสัตว์แล้ว ในฐานะรัชทายาทข้าสัญญาว่าจะมอบตำแหน่งพระสนมให้เจ้า ในบรรดาสตรีมากมายใต้ล่า มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะยืนเคียงข้างข้าได้ พระดำรัสขององค์ชายในวันนั้นหนักแน่นและน่าเชื่อถือ
หยุนจูเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งแล้ว การได้รับความรักจากองค์ชาย คือวาสนาอันยิ่งใหญ่ของหยุนจู และยังเป็นวาสนาของแคว้นเหลียวของเราด้วย